예, 오늘 성경 말씀 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านพระคำนะครับ 창세기 6장 9절부터 14절까지 읽겠습니다. ในปฐมกาลบทที่ 6 ตั้งแต่ข้อที่ 9 จนถึงที่ข้อที่ 14 นะครับปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 14 ต่อไปนี้คือพงศ์พันธุ์ของโนอาห์เป็นคนชอบธรรมดีพร้อมในสมัยของเขาโนอาห์ดำเนินกับพระเจ้าโนอาห์มีบุตร3 คนชื่อเชมฮามและยาเฟตคนทั้งโลกเสื่อมทรามไปในสายพระเนตรของพระเจ้าและแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความทารุณพระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทรามและบรรดามนุษย์ประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดินพระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่าเราตัดสินใจแล้วว่าจะให้บรรดามนุษย์ถึงความพินาศเสียทีด้วยเหตุว่าโลกเต็มไปด้วยความทารุณเพราะการกระทำของมนุษย์ดูเถิดเราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลกเจ้าจงต่อนาวาด้วยไม้สนโกเฟอร์แล้วทำเป็นห้องๆและยาชันทั้งข้างในข้างนอก 예, 창세기 노아에 대한 얘기죠. ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในปฐมกาลเกี่ยวกับโนอาห์ครับ 제가 이제 이번 주에 팡하하고 이제 푸켓에 이렇게 다녀왔는데 อาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้เดินทางไปที่พังงาแล้วก็ภูเก็ตกลับมาครับ 하여튼 그 팡하에 제가 2월 달에 이제 가서 집회를 했는데요. ที่จังหวัดพังงาเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ผมก็ได้ไปจัดงานอบรมครับ 자, 우리가 이제 이 밖에 외부 장소를 빌려서 이제 집회를 했습니다. พวกเราได้ไปยืมสถานที่ภายนอกแล้วก็ได้จัดงานอบรม 이제 그 정부 어떤 관청 중에 하나를 빌려가지고 한 건데. ก็ได้ไปยืมสถานที่ราชการแห่งหนึ่งแล้วก็ได้ไปจัดงานครับ 그 방송이 우리 방송이 아니고 이제 그 빌린 거기 관청의 거기 때문에 แต่ว่าอย่างพวกเครื่องเสียงอย่างนี้ก็ไม่ใช่ของพวกเราแต่ว่าเราไปยืมครับ 그 기관에 있는 그분이 이제 그 방송을 조정해 줘야 되는 거라. คือพนักงานที่อยู่ที่นั่นหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยจะต้องเป็นคนช่วยควบคุมดูแล 보통 이제 그냥 시작할 때 방송 틀어주고 끝날 때 와서 이제 끄면 되는데 จริงๆแล้วปกติก็ตอนก่อนจะเริ่มก็มาเปิดให้แล้วพอเลิกก็มาปิดแค่นั้นก็พอ 근데 그분은 이제 제가 말씀을 7번 전했는데 อย่างตอนนั้นเนี่ยผมก็สอนพระคำไป7 ครั้งครับ 7번을 이제 다 들으셨는 거예요. แต่ว่าคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ฟังตลอด7 ครั้งเลย 그리고 이제 그분이 진짜 그 말씀을 들으면서 자기 죄가 사해졌다는 믿음을 갖게 된 거예요. แล้วเขาก็ได้มีความเชื่อครับว่าความบาปของเขาได้ถูกลบล้างไปหมดแล้ว 사실 그분은 이제 교회를 다닌 사람이 아니고 이제 불교인이었는데 อย่างคนนี้เองครับเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่ไปโบสถ์มาก่อนเขาเป็นคนที่เชื่อศาสนาพุทธมาก่อนครับ 근데 하여튼 그분 마음속에 어떻게 죄가 사해져나 마음에 죄에 대한 고통을 많이 갖고 살았던 거죠. จริงแล้วใจของเขาเองเนี่ยก็มีใจที่รู้สึกว่ามีความบาปแล้วก็ไม่รู้ว่าความบาปเนี่ยจะลบล้างไปยังไง 술을 너무 좋아해가지고 เพราะว่าเขาชอบกินเหล้ามาก 오토바이를 타고 가면 존다 이게 잘 이해가 안 가는데 แล้วเขาก็ระหว่างที่เขาขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเขาก็ถึงกับพลอยหลับลงไปเนี่ยผมก็เข้าใจไม่ได้ครับ 차를 타고 가면서 존다면 좀 이해가 가는데 ถ้าขับรถแล้วมันหลับเนี่ยพอจะเข้าใจได้ 오토바이를 타고 가는데 자기가 운전해가지고 가는데 อย่างมอเตอร์ไซค์ครับตัวเองเป็นคนขับไปแท้ 졸았대요. ๆแต่เขาก็ดันหลับ 그래서 이제 교통사고가 났는데 แล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุครับ 그래서 이제 손발이 이제 반절 병신이 된 거죠. ก็คือทั้งมือทั้งเท้าเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือกลายเป็นพิการ 하여튼 그렇게 죄를 많이 짓고 세상을 살다가 เขาก็ได้ทำความบาปและใช้ชีวิตอยู่บนโลกแบบนี้ครับ 사실 이제 뭐 아내도 도망가고 แล้วอย่างภรรยาเนี่ยก็หนีไป 혼자 이렇게 고통스럽게 살다가 เขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอย่างทุกข์ทรมาน 이제 복음을 들으니까 แล้วพอได้ฟังข่าวประเสริฐครับ 그 자기 죄가 다 사해진 거예요. ความบาปของเขาก็ได้ถูกลบล้างไปทั้งหมด 너무 이제 감사해서 그때부터 이제 우리
나오게 됐는데 ก็เขาก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็ได้มาที่โบสถ์ของเราตั้งแต่ตอนนั้นครับ 사실 뭐 그 집하고 우리 교회는 한 1km밖에 안 떨어졌어요. จริงๆจากโบสถ์กับบ้านของเขาเนี่ยประมาณแค่1กิโล 아주 가까운 거리에 살고 있었던 분인데 จริงๆเป็นคนที่อาศัยอยู่ใกล้กับเรามากๆเลยครับ 이제 그 후로 이제 교회 연결돼서 이제 벌써 이제 한 6, 7개월 이제 나온 거죠. ก็ตอนนี้ก็ได้เชื่อมต่อกับโบสถ์แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ 6-7 เดือนแล้วครับที่เขาได้มาที่โบสถ์ 그래서 이제 그분이 너무 이제 감사하고 그래서 자기 땅 한 실라이 정도 되는데 เขาก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วเขาก็มีที่อยู่ประมาณ4 ไร่ 이제 썩라이는 자기 이제 집으로 집 짓고 자기가 이제 사용하고 우리한테 썩라이를 주겠다고 이제 얘기를 해가지고 เขาเนี่ยจะสร้างบ้านตัวเองสัก2 ไร่และอีก2 ไร่เนี่ยจะให้กับพวกเรา 근데 거기에 이제 연못이 하나 있는데 แล้วมันจะมีบึงอยู่ในนั้นครับ 연못 위에 이제 예배당을 지으면 안 되냐 그렇게 말을 했대요. แล้วเขาก็ได้พูดว่าถ้าสร้างโบสถ์อยู่เหนือบึงนั้นได้ไหม 막 그 산티 전사님은 안 된다고 하면 안 줄까봐 ก็คือชนโดสนิมสันติก็พูดว่าเอ้ยถ้าพูดว่าไม่ได้เนี่ยก็กลัวว่าเขาจะไม่ให้ 그래가지고 막 된다고 말했대요. ก็เลยบอกว่าโอเคได้ 아, 내가 그 얘기 듣고 좀 당황을 했어요. ตอนผมได้ยินเรื่องนี้ผมรู้สึกตกใจครับ 아니 주는 사람이 뭐 그 교회 연못 위에다가 진다면은 주고 안 진다면 안 주겠나? สำหรับคนที่บอกว่าจะให้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราจะสร้างโบสถ์บนบึงเขาจะให้แต่ถ้าไม่สร้างเขาจะไม่ให้หรอ 그렇지는 않는데 ก็คงไม่แบบนั้น 그분이 이제 가만히 보니까 그 연못을 무지 좋아하더라고요. คือจริงๆแล้วคนเนี้ยเขาคือชอบบึงนั้นครับ 거기다가 이제 고기들 키우고 เขาได้เลี้ยงปลาในนั้น 자 쉬는 날 되면은 그 연못에 있는 고기를 이제 잡아가지고 이제 숯불에 구워 먹고 อย่างถ้าเกิดว่าวันหยุดของเขาเนี่ยเขาก็จะไปตกปลาขึ้นมาย่างถ่านกิน 그리고 이제 친구들과 함께 이제 맥주 한 잔 탁 들어 마시면 막 얼마나 시원합니까? แล้วเขาก็ได้ไปดื่มเบียร์ครับกับเพื่อนตรงนั้นมันจะสดชื่นขนาดไหนครับ 그분이 그런 걸 좋아하는데 คือเขาเนี่ยชอบอะไรแบบนี้ 나는 처음에 가가지고 뭐 그분의 마음을 잘 모르고 ตอนที่ผมไปครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จิตใจของเขาครับ 아 거기 우리는 사실은 예배당에다가 아니 연못 위에다가 예배당을 치면은 아이들도 있고 위험하다. ก็คือถ้าเกิดว่าเราไปสร้างโบสถ์เหนือบึงตรงนั้นเนี่ยเรามีเด็กๆด้วยเดี๋ยวมันอันตราย 그래서 예배당을 연못 위에다는 칠 수도 없고 งั้นคงไม่สามารถจะสร้างโบสถ์เหนือตรงนั้นได้ 그 연못을 메꾸면 어떠냐? 메꾸면 톰디라면 어떠냐고 이제 ก็คือ 물어보는 ผมก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราถมดินไปเลยได้ไหม 아 그분이 그 얘기를 듣는 순간 얼굴이 가더라고. ก็คือพอได้ยินคำนี้ปุ๊บนี่สีหน้าเขาเปลี่ยนเลยครับ 아이 저러면 안 되겠다 진짜. ก็บอกว่าไม่ได้นะไม่น่าจะถมได้แล้ว 그냥 연못은 그냥 형제님이 그냥 쓰시고 ถ้าอย่างนั้นก็ที่บึงเนี่ยก็ให้บาเดอร์ใช้ 그냥 우리는 예배당만 짓는데 한 능라이만 되면 될 것 같습니다. เพราะเวลาเราสร้างโบสถ์เนี่ยใช้พื้นที่แค่1 ไร่ก็น่าจะพอครับ 그래서 이제 그냥 능라이만 달라고 이제 제가 얘기를 했습니다. และผมก็เลยขอเขาแค่1 ไร่ครับ 그리고 제가 이제 이렇게 이제 결정이 되고 난 다음에 푸켓에 가가지고 หลังจากตัดสินใจแบบนี้แล้วผมก็ไปที่ภูเก็ต 푸켓 자매님들한테 얘기하니까 แล้วพอไปพูดคุยกับซิสเตอร์ที่อยู่ที่ภูเก็ต 목사님 왜 그 썩라이 다 받지 왜 능라이만 받았습니까? ก็เลยบอกว่าอาจารย์ทำไมเอามาแค่1 ไร่ทำไมไม่รับมาเลย2 ไร่ 아 거기 방아 그 땅 무지 비싼 땅인데 จริงๆถ้าที่พังงานเนี่ยที่มันจะแพงมากเลย 그 썩라이 다 받지 왜 그랬습니까? ทำไมไม่รับมาเลยล่ะ2 ไร่ 내가 썩라이를 다 우리 것 한다고 하고 거기다 예배당 지면 그 형제님이 시험 들겠더라고요. ก็คือถ้าเกิดว่าเราเอามาทั้ง2 ไร่แล้วไปสร้างโบสถ์ตรงนั้นเนี่ยคิดว่าบาเดอร์เนี่ยน่าจะต้องถูกทดลองแน่นอน 거기 진짜 연못을 다 메워버리고 우리가 쓰면 เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปถมดินบึงของเขาแล้วเราใช้ 그분이 마음에 좀 우리에 대해서 안 좋게 생각하고 마음을 닫을 것 같은 상황이 일어나는 거예요.
ก็คือมันจะกลายเป็นสถานการณ์ที่ว่าเขาคงรู้สึกไม่ดีกับเราแล้วก็จะปิดใจกับเรา 내가 이제 진짜 형제님이 기쁜 마음으로 드렸는데 그 연못을 살리고 싶은데 ก็คือด้วยที่บัตเดอร์เนี่ยก็มอบให้กับเราด้วยใจที่ยินดีครับก็อยากที่ 사실 จะให้ 뭐 มี 이제 บึง 그 연못을 우리한테 주든 안 주든 연못 옆에다가 우리의 회당을 지면 우리 거와 같은 건데 จริงๆแล้วไม่ว่าเขาจะให้บึงหรือไม่ให้บึงแต่ถ้าเราสร้างโบสถ์ข้างๆมันก็บึงมันก็เหมือนเป็นของเราอยู่แล้วครับ 그게 뭐 꼭 우리 이름으로 돼야 우리 거가 되는가? มันจะจำเป็นจะต้องมีชื่อของพวกเราเหรอถึงจะเป็นของเรา 사실 그 땅이 너무 아름다운 거예요. จริงๆที่ดินตรงนั้นคือมันงดงามมากครับ 뒤에는 나무들이 이렇게 큰 나무들 아름다운 나무들이 있고요. อย่างข้างหลังเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่ดูสวยงาม 그리고 이제 위에 산에 올라가면 앞에 먼 앞에 진짜 바위산이 무척 아름다운 산들이 있는 거예요. ก็คือเวลาขึ้นไปบนภูเขาครับก็จะเห็นยอดเขาที่สวยงามเต็มไปหมด 야, 지금 우리가 이제 예배당 땅을 여러 지방에도 이제 얻어서 예배당을 지었는데 ถึงแม้ว่าจากหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยเราจะได้ที่ดินแล้วก็สร้างโบสถ์นะครับ 제일 아름다운 그 땅인 거예요. แต่ว่าที่พังงาเนี่ยก็คือสวยงาม 야, ที่สุดเลยค 거기다가 รับ 예배당을 지으면 진짜 경치도 좋고 좋은 예배당이 되겠는 거예요. ก็เลยคิดว่าถ้าเราสร้างโบสถ์ที่นั่นเนี่ยจะทั้งทิวทัศน์ก็ดีจะเป็นโบสถ์ที่ดีมาก 하여튼 하나님이 좋은 땅을 이렇게 주셔서 너무 감사한 마음이 있었습니다. ผมก็มีใจรู้สึกขอบคุณที่พระเจ้าก็คือให้ที่ดินที่ดีขนาดนี้กับเรา 자, 어제는 하여튼 어제가 아니고 금요일이죠. ก็เป็นเมื่อวันศุกร์นะครับ 이제 푸켓에서 어떤 할머니하고 이제 상담을 했습니다. ก็ผมเนี่ยได้พูดคุยกับคุณยายคนหนึ่งครับที่อยู่ที่ภูเก็ต 그분이 나이는 한 72세인데 무지 젊고 막 활동적인 거예요. คือคุณยายเนี่ยจริงๆอายุ72แล้วครับแต่ว่าเขาก็ยังดูสาวอยู่แล้วก็เป็นคนที่กระตือรือร้นมาก 뭐 여전히 이제 장사하고 돈 벌고 이제 그렇게 활동을 하고 계시는 거예요. ๆเพราะว่าเขายังขายของยังหาเงินอยู่เลยครับ 이제 하여튼 그 집에 아침 9시에 이제 찾아갔는데 ก็ผมเนี่ยไปที่บ้านนั้นประมาณ9โมง 제가 이제 아들이 있습니까? 가정관계를 좀 물어보니까 ผมก็ลองถามว่าแบบมีลูกชายไหมหรือว่าลองถามเกี่ยวกับครอบครั 아들이 ว 둘이 있대요. เขาบอกเขามีลูกชาย2 คน 이제 큰아들은 50살 먹었고요. ก็อย่างถ้าเป็นลูกชายเนี่ยก็จะอายุประมาณ50ครับ 이제 콘또요. คนโตนะครับ 그리고 이제 둘째는 40이래요. อย่างคนรองเนี่ยก็จะอายุ40 둘째는 아직 40인데 결혼을 안 했고 แต่ว่าคนรองเนี่ยอายุ40แล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงาน 큰아들은 결혼을 했는데 คนโตเนี่ยจะแต่งงานแล้ว 3년 전에 그 회사에 돈을 횡령해 가지고 교도소에 갔대요. ก็อย่างเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็คือได้เหมือนไปยักยอกเงินของบริษัทแล้วก็สุดท้ายก็อยู่ในคุกครับ 그래서 뭐 3년이 됐으니까 뭐 한 몇 년 뭐 한 2, 3년 있으면 나오는가요? 물어보니까 ก็พอผ่านมาแล้ว3 ปีเนี่ยผมก็เลยคิดว่าอีกสัก 2-3 ปีก็น่าจะออกมาหรือเปล่า 20년형을 받았대. ก็คือเขาได้รับโทษ20 ปีครับ 얼마나 많이 횡령을 해가지고 20년을 받았나. คือไปยักยอกเยอะขนาดไหนถึงได้ถูกจำคุกตั้ง20 ปี 그 이제 할머니는 말을 저에게 설명하는 게 뭐냐면 สิ่งที่คุณยายเขาก็อธิบายกับผมก็คือ 우리 아들은 센치만 했고 밑에 사람들이 다 도둑질을 하고 뭐 그 물건을 갖다가 팔고 뭐 그랬는데 우리 아들만 왜 교도소 간지 모르겠다. ก็คุณยายก็คือบอกกับผมว่าจริงๆแล้วลูกชายของฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าก็แค่เซ็นแต่ว่าคนอื่นเนี่ยทั้งขโมยเอาของไปขายอะไรเยอะแยะแต่ว่าทำไมลูกชายฉันเข้าคุกคนเดียว 밑에 사람들이 다 도둑질을 한 건데 จริงๆแล้วเป็นพวกลูกน้องที่ขโมยของ 왜 밑에 사람들은 감옥에 안 가고 ทำไมพวกลูกน้องเนี่ยไม่เข้าคุก 우리 아들만 감옥에 갔는지 모르겠다. ไม่รู้ว่าทำไมต้องลูกชายฉันคนเดียวที่ต้องเข้าคุก 그러면서 계속 얘기하는 것은 และสิ่งที่เขาพูดเรื่อยๆนะ 우리 คะ 아들이 진짜 착한 아이인데 จริงๆลูกชายฉันเนี่ยเป็นคนดีมาก 그렇게 많은 돈을 횡령할 사람이 아닌데 จริงๆไม่ใช่เป็นคนที่จะมายักยอกเงินอะไรเยอะแยะ
아마 그 판사가 잘못 재판을 한 것 같아요. รู้สึกเหมือนว่าผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินผิด 우리 아들은 진짜 착한데 ลูกชายฉันเนี่ยเป็นคนดีนะ 몇 번 그렇게 얘기를 하는 거예요. ก็คือพูดเรื่อยๆครับ 난 처음에는 이제 그 진짜 이 할머니도 착하고 아들도 착하다고 이제가 믿었는데 จริงๆผมก็เชื่อครับอ๋อคุณยายอาจจะเป็นคนดีด้วยแล้วลูกก็เป็นคนดี 그래서 제가 이제 좀 더 궁금해가지고 ผมสงสัยครับ 남편은 같이 사십니까? 할아버지는 어디 계십니까? ก็เลยถามว่าคุณยายแล้วคุณตาอยู่ไหนล่ะแล้วสามีอยู่ที่ไหน 30년 전에 죽었대요. บอกว่าเขาเสียชีวิตตั้งแต่30 ปีก่อนห 그러면은 น้า 뭐 นี้ 30년 전이면은 뭐 한 40살밖에 안 됐다는 건데 그때 왜 죽었나? ก็คือตอนนั้นจริงๆถ้า30 ปีก่อนหน้าเนี่ยอายุน่าจะประมาณแค่40ก็เอาทำไมถึงเสียชีวิตตอนนั้น 뭐 교통사고 나서 죽었습니까? ก็ถามว่าเอาเกิดอุบัติเหตุเหรอครับ 아니 무슨 암에 걸려서 죽었습니까? หรือว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า 제가 궁금해가지고 그래 물어보니까 ผมสงสัยครับผมเลยถาม 잣간행이래요. 자기가 죽였대요. ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวเองเป็นคนจัดการครับก็คือตัวเองเป็นคนฆ่า 에? 깜짝 놀래요. ผมก็ฮะอะไรนะ 남편을 할머니가 죽인 거예요? คุณยายเป็นคนฆ่าคุณตาเหรอครับ 내가 죽였죠. เขาบอกใช่ฉันเป็นคนฆ่า 에? 그럼 이렇게 얘기하는데 너무 자연스럽게 얘기하는 คือ 거예요. เขาพูดแล้วรู้สึกมันเป็นธรรมชาติมากเลยครับ 뭐 부끄러워하는 마음도 없고, ไม่ได้รู้สึกอาย 좀 이렇게 망설인 것도 없고, ไม่ได้แบบดูลังเลอะไรเลย 그래서 제가 깜짝 놀래가지고, ผมรู้สึกตกใจมากครับ 아니 남편을 죽였다면 할머니 감옥에 안 갔어요? ถ้าเกิดว่าฆ่าสามีแต่ว่าทำไมคุณยายไม่ได้ไม่เข้าคุกหรอครับ 내가 왜 감옥에 가요? ว่าทำไมฉันต้องเข้าคุก 그 남편이 너무 악하게 살았어요. สามีคนนั้นเนี่ยใช้ชีวิตที่มันชั่วร้ายมาก 이 여자하고 간음하고 애 가지면 그 여자 버리고, ก็คือไปล่วงประเวณีกับผู้หญิงคนอื่น แล้วพอผู้หญิงคนนั้นตั้งครรภ์ก็ทิ้ง 또 다른 여자하고 간음해가지고, แล้วก็ไปหาผู้หญิงคนอื่นอีกแล้วก็ล่วงประเว 또 ณี 아이를 가지면 그 여자 버리고. ถ้าเกิดว่ามีลูกเมื่อไหร่ก็ทิ้งเขา 내가 왜 죽였냐면 ทำไมฉันถึงฆ่าเขารู้ไหม 그런 여자들 더 고통 당하지 말라고. เพื่อไม่ให้ผู้หญิงคนอื่นต้องมาทุกข์ทรมาน 내가 안 죽이면 ถ้าฉันไม่ฆ่านะ 그런 여자들이 더 พวก 많아지잖아요. ผู้หญิงที่ต้องทุกข์ทรมานก็จะเยอะขึ้น 내가 착한 일 한 거 아니에요? ฉันทำเรื่องดีไม่ใช่เหรอ 내가 깜짝 놀래요. ผมนี่ตกใจมากเลยครับ 자기가 내가 뭐 나는 우리 남편만 악한 남편만 죽였지. ฉันแค่ฆ่าสามีของฉันที่เป็นคนชั่ว 나보다도 악한 사람이 세상에 얼마나 โอ้ย 많습니까? คนชั่วมากกว่าฉันเยอะแยะบน 난 โล 한 ก 명밖에 안 죽였어요. ฉันฆ่าแค่คนเดียว 한 명밖에 안 죽였어요. ฉันฆ่าแค่คนเดียว 그러면서 이렇게 뭐 얘기하는데 이게 뭐 진짜 막 장난하면 어떻게 보면은 미안한 얘기인데 장난처럼 얘기를 하는 거예요. จริงๆมันเป็นเรื่องที่มันน่าเสียใจนะครับ แต่ว่าเขาพูดเหมือนล้อเล่น 깜짝 놀래가지고 ผมตกใจมากเลยครับ 제가 왜 오늘 서두에 이런 말을 했느냐면 ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ในตอนเริ่มครับ 제가 이제 그런 사람들을 이렇게 만나면서 เวลาผมพบเจอกับคนเหล่านี้ 제가 그분을 이제 뭐 이렇다 저렇다 판단하는 그런 것을 얘기하고 싶지는 않아요. ไม่ใช่ว่าผมอยากจะมาตัดสินอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ 근데 제가 이제 그런 얘기를 들으면서 야, 나도 만약에 예수님을 믿지 않았다면 ผมก็จะคิดว่าใช่ฉันเองเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้พบกับพระเยซู 저 할머니처럼 살아가겠구나. ผมก็คงใช้ชีวิตเหมือนคุณยายคนนั้น 뭐 남편을 죽였지만 자기가 진짜 악한 마음이 별로 없는 거예요. ถึงแม้ว่าตัวเองจะฆ่าสามีแต่ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชั่วร้าย 그걸 진짜 막 부끄럽고 두려운 마음으로 얘기하지는 않는 것 같아요. ไม่ได้มีใจที่รู้สึกว่าอายกับสิ่งนี้แล้วก็พูดเรื่องนี้ครับ 물론 두려운 마음은 있을는지는 모르겠지만 ไม่รู้ว่าจริง ๆ อาจจะมีใจที่กลัวนะครับเคยมี 제가 이렇게 그날 금요일 날 들을 때는 ตอนผมได้ยินเรื่องนี้ในวันศุกร์ 야, 이거 뭐 어디 다른 사람 얘기를 하는 것 같아요. เหมือนแบบเล่าเรื่องของคนอื่นครับ 아유, 그렇게 사람을 죽여놓고도 어떻게 감옥에 안 갈 수 있었나? ฆ่าคนแบบนั้นทำไมถึงไม่เข้าคุก 내가 다시 궁금해가지고 ผมสงสัยครับ 어떻게 그게 그렇게 될 수 있습니까? 그러니까
ก็เลยถามว่าเอ้ยแล้วมันเป็นไปได้ยังไง 우리 아빠가 우리 아버지가 경찰이었어요. ก็เพราะว่าอ๋อพ่อของฉันเนี่ยเป็นตำรวจ 야, 이게 세상이 죄를 져도 자기 아버지가 경찰이면 그걸 얼마든지 가려울 수 있는 건가? ผมก็เลยคิดว่าอ๋อโลกใบนี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าถ้าทำผิดขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่าพ่อเป็นตำรวจเนี่ยมันปกปิดได้เหรอ 하여튼 제가 그런 얘기를 들으면서 ตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้ครับ 이런저런 생각이 많이 들어졌습니다. ผมก็มีความคิดต่างๆเกิดขึ้น 세상에는 진짜 큰 악을 안 지었는데도 감옥에 이렇게 가서 오랫동안 사는 사람도 있고 มีคนที่อย่างจริงๆเราไม่ได้ทำความบาปอะไรมากมาย แต่ว่าอยู่ในคุกเป็นเวลานาน 악한 죄를 많이 졌는데도 감옥 안 가는 사람도 있고 แล้วก็มีคนที่ทำเรื่องชั่วร้ายมากๆ แต่ก็ไม่ได้เข้าคุกก็มี 어떻게 보면 이 세상이 불공평한 것 같은 생각이 들 때가 있어요. ก็จะมีหลายครั้งที่เราอาจจะคิดว่าโลกใบนี้มันไม่ยุติธรรม 그래 하여튼 제가 오늘 그분의 얘기를 먼저 처음 서두에 이렇게 하는 것은 สิ่งที่การที่ผมพูดเรื่องนี้ในตอนเริ่มนะครับ 사람들 마음속에요. ในจิตใจของผู้คน 양심이 죽는다고 할까요? จะบอกว่าจิตสำนึกมันตายไป 이제 양심이 무뎌진다고 할까요? หรือว่ามันล้มลงไปแล้ว 야, 자꾸 이제 양심이 이렇게 마음에서 이제 두려움도 느끼고 가책도 느껴야 되는 그 마음이 자꾸 이제 무뎌져 가면서 이제 죽어가고 있는 거죠. คืออย่างจิตสำนึกในใจของเราครับที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามารู้สึกผิดอย่างเงี้ยครับก็มันค่อยๆถูกกลบไปหรือตายไป 자, 우리 인간들은 มนุษย์เราครับ 진짜 악한 삶을 살지만 ถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตที่มันชั่วร้าย 자기를 진짜 악하다고 믿는 사람들이 얼마나 될까? แต่ว่ามีคนที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มันชั่วร้ายเนี่ยสักกี่คนกันครับ 여러분이 또 이제 악하다고 말하지만 ถึงแม้ว่าจะพูดว่าชั่วร้าย 진짜 얼마만큼 악하다고 믿나? แต่ว่าเชื่อว่าชั่วร้ายขนาดไหน 야, 이런 게 진짜 중요한 거죠. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับ 내가 내 인생을 오늘 제가 어제 이제 말씀을 이런 부분에 좀 오전에 좀 전했는데 ก็อย่างเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยผมก็ได้สอนพระคำในส่วนนี้ไป 그러고 이제 제가 오후에도 생각해보고 แล้วช่วงบ่ายผมก็คิด 오늘 아침에도 일찍 일어나가지고 แล้วก็วันนี้ตอนเช้าครับ 내 인생을 가만히 생각해봤습니다. แล้วก็คิดถึงชีวิตของผม 내가 어렸을 때 나는 어떤 마음을 가지고 어렸을 때는 살았는가? ตอนเด็กๆเนี่ยฉันมีจิตใจแบบไหนในการใช้ชีวิตกัน 하여튼 뭐 제가 여러 번 간증했지만 ถึงแม้ว่าจะให้คำพยานหลายๆครั้งแล้วครับ 우리 집은 가난했기 때문에 เพราะว่าบ้านของผมเนี่ยยากจน 또 농촌에서 일하는 게 너무 힘들어요. แล้วก็เวลาทำงานอยู่ตามชนบทเนี่ยมันลำบากมันเหนื่อยมากครับ 어머니 아버지를 따라서 논에 밭에 가서 일을 해보면 เวลาตามคุณพ่อคุณแม่ไปที่ไร่ที่นา 진짜 그게 힘든 거예요. มันลำบากมากเลยครับมันเหนื่อยมาก 나는 어른이 돼가지고 평생 농사짓고는 못 살겠다. เวลาฉันโตขึ้นเนี่ยถ้าฉันจะต้องทำสวนทำไร่ทำสวนอย่างนี้ทั้งชีวิตคงไม่ไหว 우리 아버지도 종종 저한테 그랬어요. คุณพ่อก็พูดกับผมบ่อยๆครับ 야, 너 농촌에서 살기 싫으면 열심히 공부해야 돼. ถ้าเกิดว่าเธอไม่อยากใช้ชีวิตในชนบทนี้เธอต้องตั้งใจเรียนนะ 우리 동네는 뭐 이 화장실이 똥을 모아놔가지고 나중에 그걸 퍼가지고 비료로 쓰고 있었어요. อย่างถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านของผมเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยก็จะรวบรวมอุจจาระเอาไว้ในภายหลังก็จะขุดออกไปเพื่อเอาไปทำเป็นปุ๋ยครับ 따가지고 이렇게 해가지고 이제 지게다가 이렇게 함해가지고 밭에 가서 뿌리는 거예요. ก็คือเอาไปตากแล้วก็ต้องหามแบกไปที่สวนครับแล้วก็เอาไปโปรย 그럼 어렸을 때 막 그 어른들이 막 그거 이 똥찌개를 이렇게 메고 이렇게 가면 ก็คืออย่างตอนเด็กๆเห็นพวกผู้ใหญ่แบกถุงอุจจาระแบบนั้นนะครับ 우리들이 우리 친구들이 이렇게 그 옆에 지나가면 แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผ่านไป 막 코를 막고 막
이러면서 막 하고 막 도망갔던 기억이 나요. ผมก็จำได้พวกเพื่อนๆก็จะแบบอุดจมูกแล้วก็รีบวิ่งหนีไปครับ 아, 저 똥찌개 매일 자주 이렇게 보는 거예요. ก็คือเห็นคนเนี่ยแบกไอ้ถุงอุจจาระเนี่ยบ่อย 내가 커가지고 저런 똥찌개 짓는 아저씨처럼 내 인생을 살면 비참할 것 같아. ๆรู้สึกว่าถ้าโตขึ้นแล้วฉันต้องใช้ชีวิตเหมือนคุณลุงที่แบกถุงปุ๋ยที่เป็นอุจจาระแบบนี้แล้วรู้สึกชีวิตมันน่าสังเวชยังไง 야, 나는 저런 사람이 되기 싫어. ฉันไม่อยากเป็นคนแบบนั้น 그러면 어떻게 해야 돼요? แล้วต้องทำยังไงครับ 공부를 열심히 해야 돼. ก็เลยจะต้องตั้งใจเรียน 우리 아버지도 자주 그렇게 말씀하셨어요. คุณพ่อก็พูดบ่อยๆ 네가 똥찌개 지기 싫으면 열심히 공부해야 돼. ถ้าเธอไม่อยากจะมาแบกถุงอุจจาระเนี่ยเธอต้องตั้งใจเรียน 그래서 나는 진짜 초등학교 6학년, 중학교 3년, 9년 동안 걸어서 학교를 다녔는데 ก็คือไม่ว่าจะเป็นป .6 หรือว่าม .3 เนี่ยผมก็คือใช้เวลาทั้งหมด 9 ปีเนี่ยผมก็เดินไปโรงเรียนครับ 갈 때 1시간 반, 올 때 1시간 반, 3시간 하루에 매일 걸어야 돼. ก็คือใน1วันเนี่ยก็คือขาไป1ชั่วโมงครึ่งขากลับ1ชั่วโมงครึ่ง1วันเนี่ย3ชั่วโมงในการไปกลับโรงเรียน 진짜 어떤 때는 비가 오고 눈이 오고 진짜 추워요. 걸어가는 게 무척 힘들어요. เวลาเดินไปบางทีฝนตกหิมะตกมันหนาวมากครับเวลาเดินก็มันเหนื่อยมาก 그런데도 학교를 가야 되는 거라. ๆ แต่ว่าก็ยังไงก็ต้องไปโรงเรียน 진짜 아플 때도 있는데 มีตอนที่ป่วยด้วยครับ 학교 안 간다면 엄마가 막 막대기를 들고 와서 때리는 거예요. คือถ้าเกิดว่าไม่ไปโรงเรียนเนี่ยแม่ก็จะไปเอาไม้มาตีครับ 가다가 죽더라도 학교 가라 아파도. ก็คือบอกว่าถึงแม้ว่าจะป่วยระหว่างทางไปตายยังไงก็ต้องไปโรงเรียน 그래서 9년 동안 제가 학교를 다니면서 ก็ตลอด 9 ปีที่ผมไปโรงเรียน 한 번도 빠진 적이 없어요. ผมไม่เคยขาดเรียนแม้แต่ครั้งเดียวครับ 요새 아이들 학교 다니는 거 보면은 ถ้าเกิดดูเด็กๆ สมัยนี้ไปโรงเรียน 이렇게 여기 가까운데도 ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะอยู่ใกล้ 우리 링컨 학생은 여기 바로 건물 안에 있는데도 หรือว่านักเรียนลิงคอล์นอยู่ในตึกเดียวกัน 아프다고 뭐, 안 뭐야. 나오고 ไม่มา 뭐 공부하기 싫다고 공부 안 하고 หรือว่าไม่อยากเรียนก็ไม่เรียน 그런 일이 진짜 있을 수가 없는 일인데 จริงๆ เป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะมีด้วยซ้ำครับ 저는 막 아프다 해도 진짜 배를 움켜쥐고 학교를 갔습니다. ก็คือบางทีรู้สึกป่วยก็คือมันรู้สึกว่างอท้องแล้วก็เดินไปโรงเรียนครับ 자, 진짜 왜 그렇게 열심히 공부해야 됩니까? ทำไมถึงต้องตั้งใจเรียนขนาดนั้นครับ 좋은 대학교 들어가가지고 เพื่อจะเข้ามหาวิทยาลัยที่ดี 좋은 직장을 잡고 เพื่อที่จะมีอาชีพที่ดี 좋은 집을 짓고 행복하게 살 소망을 가지고 학교를 다녔단 말이죠. เพราะว่าผมเนี่ยมีความหวังว่าจะมีบ้านที่ดีก็เลยได้ไปโรงเรียนครับ 자, 하여튼 어렵게 진짜 대학교를 들어갔어요. แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยไปด้วยความยากลำบาก 이렇게 어렵게 해서 대학교 들어오니까 พอเข้ามหาวิทยาลัยด้วยความยากลำบากครับ 막 친구들이 막 부러워하는 거예요. ก็รู้สึกอิจฉาพวกเพื่อน 우리 동네에서는 제가 첫사람이에요. 대학교 들어간 사람. ๆ อย่างในละแวกหมู่บ้านของผมเนี่ยผมเป็นคนแรกเลยครับที่เข้ามหาวิทยาลัยได้ 우리 가족들 중에서는 내가 처음으로 그 대학교 들어갔는 거라. ในครอบครัวของผมเองก็เช่นกันผมเป็นคนแรกที่เข้ามหาวิทยาลัย 가족들이 친척들이 막 친구들이 막 저를 부러워하는 거예요. ทุกคนก็อิจฉาผมด้วยครับว่าแบบเป็นคนแรกที่เข้ามหาวิทยาลัย 야, 이렇게 공부하면 성공할 수 있는 거구나. ถ้าเรียนหนังสือแบบนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ 자, 제가 지금 얘기하는 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ในตอนนี้นะ 내가 초등학교에서 대학교 들어볼 1학년 때까지 나는 내가 나름대로 열심히 공부해가지고 ตั้งแต่ประถม1เนี่ยจนถึงตอนเข้ามหาวิทยาลัยปี1เนี่ยผม 대학교 ตั้งใจ 딱 เรียน 들어왔을 때 어떤 생각을 했느냐면 ตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยเข้ามาแล้วมีความคิดนี้ครับ 참고 열심히 공부하니까 เพราะว่าอดทนที่จะเรียนมา 야, 대학생이 되었구나. ในที่สุดฉันก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย 모든 사람들이 주위 사람들이 다 막 부러워하고 칭찬하고 높여주는 거예요. ทุกคนก็อิจฉาผมหรือว่ายกย่องผมแล้วก็ชมผมครับ 야, 나도 이제 이렇게 살면 성공할 수 있구나. ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ฉันจะประสบความสำเร็จ 좀 어려워도 참고 공부를 하니까 진짜 좋은 거구나. ถึงแม้ว่าจะยากลำบากแต่ฉันอดทนแล้วก็เรียนมาเนี่ยมันทำให้เกิดผลดีแบบนี้
야, 세상은 이렇게 사는 거야. ชีวิตเนี่ยมันบนโลกใบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้แหละ 진짜 어렵고 힘들어도 ถึงแม้จะยากลำบากยังไง 좀 참고 공부하면 แต่ถ้าอดทนแล้วก็เรียน 성공할 수 있어. จะสามารถประสบความสำเร็จได้ 제가 대학교를 딱 들어갔을 때는 그런 마음이 무척 많았어요. ตอนที่ผมเข้ามหาวิทยาลัยในปีแรกเนี่ยผมมีใจแบบนี้เยอะมากเลยครับ 근데 이제 1학년 학교를 이제 대학교를 딱 들어오니까 แต่พอเข้าไปในปีหนึ่งครับ 이제 뭐라고 할까요? 누가 뭐 간섭하는 사람도 없고 เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครมาก้าวไก่ายในชีวิต 뭐 또 학교를 가면 뭐 선생님이 아니 교수님이 출석 체크하는 것도 아니에요. เพราะเวลาเข้ามหาวิทยาลัยไปเนี่ยพวกอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเขาก็ไม่ได้มาเช็คชื่ออะไร 왔는지 안 왔는지 뭐 교수님 관심도 없는 거예요. เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำครับว่าจะมาเรียนหรือไม่มาเรียน 아 대학교는 이러니까 좋은 거구나. ก็เลยอ๋อมหาวิทยาลัยเป็นแบบนี้เลยเป็นเรื่องที่ดี 아 그러면 이제 학교 안 나가도 되게 교실에 가서 공부 안 해도 되겠구나. ก็คิดว่าไม่ต้องไปที่ห้องเรียนเพื่อจะเรียนก็ได้ 친구들이 자꾸 이제 술 먹으러 가자고 하고 เพื่อนก็ชวนไปกินเหล้า 뭐 이제 당구 치러 가자고 하고 แล้วก็ชวนไปเล่นสนุก 뭐 이제 다방에 가고 หรือว่าไปร้านกาแฟ 그럼 이제 뭐 한 달은 뭐 술 먹고 뭐 당구 치고 놀 수 있는데 ก็คือสามารถไปทั้งกินเหล้าแล้วก็ไปเล่นสนุก 한 달 정도는 뭐 재밌어요. ตอนแรกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็ 아 สนุกครับ 이것보다 더 재밌는 거 없는가? แบบไม่มีอะไรสนุกกว่านี้เหรอ 야 이제 등산 가자. ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปปีนเขา 이제 바닷가에 놀러 가자. ถ้าอย่างนั้นไปเที่ยวทะเล 이제 하이킹 하자. แล้วก็ไปเล่นไฮกิ้ง 이제 반짝가야 하는 거예요. ก็คือไปปั่นจักรยานนั่นเอง 야 그렇게 이제 놀다가 보니까 แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆครับ 야 이게 자유구나. นี่แหละอิสระ 야 대학생이 되니까 내 맘대로 사는구나. พอเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยมันมีสามารถใช้ชีวิตตามใจฉันได้ 아니 เลย 누가 뭐라고 하는 사람도 없어요. ไม่มีใครมาว่าอะไรเลยครับ 고등학교 때는 학교 안 가면 담임 선생님이 막 체크해가지고 집에다 전화하고 연락하고 막 그러니까 무서워서 이제 학교 나가야 되는데 เพราะว่าอย่างช่วงตอนอยู่ม.ปลายครับคุณครูประจำชั้นก็จะเช็คชื่อถ้าไม่มาเรียนเนี่ยเดี๋ยวเขาโทรหาที่บ้านผมรู้สึกกลัวก็เลยต้องไป 근데 대학교 다니니까 แต่พออยู่มหาวิทยาลัยแล้ว 그렇게 안 해도 되는 거라 ก็มันไม่ได้ต้องทำแบบนั้น 내 마음대로 이제 사는데 ก็คือสามารถใช้ชีวิตตามใจได้ 이제 학교 안 갈 때가 더 많은 거예요. ก็จะมีช่วงเวลาที่ผมไม่ไปโรงเรียนเยอะกว่าอีกครับ 이제 술 먹고 이제 집을 못 찾아가고 그냥 오바이트하고 길에 쓰러져가지고 그냥 길거리에서 자고 있을 때도 있는 거예요. ก็มีตอนที่กินเหล้าเยอะจนขนาดกลับบ้านไม่ได้ก็คืออ้วกอยู่ข้างทางแล้วก็สลบอยู่ตรงนั้นก็มีครับ 아침에 새벽에 일어나 보면 แล้วพอตื่นขึ้นมาตอนรุ่งสาง 내가 왜 길거리에 잔 거야? ทำไมฉันมานอนอยู่ข้างทาง 내가 이렇게 살면 안 되는데. ฉันใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้นะ 야, 내일은 학교 공부하러 가야 되겠다. พรุ่งนี้เนี่ยจริงๆต้องไปเรียน 결심을 하고 학교를 가는데 พอตัดสินใจว่าจะไปเรียนก็ตาม 가다가 친구를 만나요. แล้วก็จะไปเจอเพื่อนอีก 친구가 나를 끌고 술집으로 가면 ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยลากฉันไปที่ร้านเหล้า 제가 그걸 거부를 못 하는 거라. ผมก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงครับ 내가 왜 이렇게 살아가지? ทำไมฉันถึงใช้ชีวิตแบบนี้ 자, 오늘 제가 왜 이런 얘기를 여러분 하는 줄 압니까? ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ในวันนี้ครับ 여러분, 제가 얘기하는 말을 사람들은 이제 관심 없게 듣고 잊어버리고 그냥 하나의 얘기로 듣는 경우가 있는데 ก็จะมีหลาย ๆ ครั้งที่ผู้คนเนี่ยก็ฟังแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ลืมครับ 제가 지금 오늘 얘기를 먼저 하고 싶은 게 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือ 자, 여기에 이런 말이 있어요. ในนี้มีคำพูดแบบนี้ครับ 자, 창세기 6장 ในปฐมกาลบทที่ 11절에서 때에 온 땅이 하나님 앞에 배교하고 강포가 땅에 충만한지라 그랬습니다. 6 ในข้อที่ 11 ได้บอกว่าคนทั้งโลกเสื่อมทรามไปในสายพระเนตรของพระเจ้าและแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความทารุณ 자, 오늘 먼저 제가 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ 폐교했다. การที่เสื่อมทราม 이게 무슨 말일까요? หมายความว่ายังไงครับ 여러분 그냥 이 성경 한마디를 그냥 이게 무슨 말인지 모르고 그냥 에이 뭐 그냥 지나치고 그러는데 จริงๆทุกคนอาจจะหลาย ๆ ครั้งก็คือคำนี้หมายความว่ายังไงไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ข้ามมันไป 저도 오늘 아침에 다시 일어나가지고
วันนี้ตอนเช้าครับผม 이 ตื่นขึ้นมา 폐교하였다는 말이 무슨 말일까? คำว่าเสื่อมทรามเนี่ยหมายความว่ายังไง 한국어 사전을 이렇게 다시 찾아봤어요. ผมก็เลยเข้าไปหาในพจนานุกรมภาษาเกาหลี 한국어에서 폐교했다는 말은 무슨 말로 써 있는가? ในภาษาเกาหลีเนี่ยคำว่าเสื่อมทรามหมายความว่ายังไง 부서져 가지고 무너졌대요. ก็คือเหมือนแตกสลายแล้วก็ล้มลง 내가 내 인생도 ชีวิตของฉัน 내가 나를 어떻게 세워놓고 살았습니까? ได้พยายามตั้งตัวเองที่จะใช้ชีวิตยังไงครับ 공부 잘하는 학생, เป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียน 부모님에게 효도하는 학생. แล้วก็เป็นคนที่ทำเรื่องดีให้กับ 아니, พ่อแม่ 부모님이 야 너 공부해야 돼. พ่อแม่บอกว่าเอ้ยเธอต้องเรียนนะ 너 공부 안 하면 너 똥찌개진다. ถ้าเธอไม่เรียนเนี่ยเธอต้องไปแบกถุงอุจจาระ 아빠가 공부하라고 그랬는데 내가 공부 안 해가지고 막 깨레한 그런 내가 되고 싶지 않은 거예요. ก็คือพ่อบอกให้เรียนหนังสือผมไม่อยากจะเป็นคนที่มันเกเรครับ 야 그래서 내가 9년 동안 아니지 9년이 아니죠. 15년 14년 동안 ก็คือเป็นเวลาไม่ใช่แค่9นะคะประมาณ14 ปี 진짜 열심히 공부해왔어요. ผมตั้งใจเรียนมากๆเลยครับ 고등학교 다닐 때는요. ตอนอยู่มปลาย 이렇게 두 다리 쭉 펴고 방에서나 침대에서 자본 적이 많이 없어요. ผมไม่รู้สึกว่ามันมีครั้งไหนที่ผมรู้สึกว่าได้ยืดแขนขานอนบนเตียงอย่างสบาย 책상에 엎드려가지고 ก็คือส่วนมากจะหลับไปกับบนโต๊ะ 그래 이렇게 엎드려서 자다가 또 깨면 공부하고 ฟุบหลับอยู่บนโต๊ะแล้วพอตื่นขึ้นมาก็เรียนต่อ 또 막 진짜 이렇게 침대에서 오래 자면 방에서 오래 자면 늦잠 잘까봐 กลัวว่าถ้าเกิดว่านอนในห้องเนี่ยเดี๋ยวจะนอนตื่นสาย 어떤 때는 도서관 가면은 이제 의자 한 4개 놓고 거기에서 자는 거예요. แล้วก็ไปที่ห้องสมุดแล้วก็เอาเก้าอี้มาเรียงกัน4ตัวแล้วก็นอนอยู่ตรงนั้น 잠자리를 불편하게 해야 빨리 일어나지. เพราะว่าจะต้องทำให้ที่นอนเนี่ยไม่สบายครับจะได้รีบตื่น 잠자리가 너무 좋으면 ถ้าเกิดว่าที่นอนมันสบายไป 막 늦잠 자잖아요. จะนอนตื่นสาย 그래서 어떻게라도 공부를 좀 잘하고 싶어가지고 เพราะว่าอยากที่จะเรียนหนังสือเก่ง 그렇게 막 애를 써서 공부했던 기억이 있어요. ๆ ผมจำได้เลยครับที่พยายามขนาดนั้นเพื่อจะเรียนหนังสือ 그러니까 내가 나를 어떤 사람으로 세워놓고 살았어요. ผมเนี่ยได้ตั้งตัวเองขึ้นเป็นคนแบบไหนครับ 나는 공부를 잘하는 사람. ฉันเป็นคนเรียนหนังสือเก่ง 나는 부지런한 사람. ฉันเป็นคนขยัน 나는 부모님에게 속을 안 썩이는 그 아들. ฉันเป็นนักเรียนเป็นเด็กที่ไม่ทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจ 자 그렇게 나를 이렇게 세워놓고 세상을 살았습니다. ก็คือตั้งตัวเองขึ้นแบบนี้เพื่อจะใช้ชีวิตบนโลกใบ 나는 นี้ 그런 사람이 나라고 믿고 싶은 거예요. ผมอยากจะเชื่อว่าเนี่ยคือตัวผม 막 내가 막 사람을 죽이고 ผมเป็นคนแบบมาฆ่าคน 막 간음하고 르루왕 빠웨니. 막 사기치고 หรือว่าเป็นขี้โกง 내가 이런 사람으로는 살고 싶지 않은 거예요. ไม่อยากจะเป็นคนแบบนั้น 막 이런 게 드러나면 ถ้าเกิดมีอะไรแบบนี้ปรากฏ 빨리 감추고 ก็รีบปกปิด 그렇지 않은 사람처럼 내가 나를 꾸미고 살았습니다. แล้วก็ตกแต่งตัวเองเหมือนกับเป็นไม่ใช่คนแบบนั้น 자, 내가 대학교 들어갈 때까지는 내가 나를 그렇게 꾸미고 살았는데 จนกว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปมหาวิทยาลัยผมได้ตกแต่งตัวเองเป็นคนแบบนั้น 이제 대학생이 딱 되니까 แต่พอเป็นนักเรียนมหาวิท 누가 ยาลัย 나를 보는 사람이 없다는 생각이 드는 거예요. คิดว่าไม่มีใครจะมาเห็นผมแล้ว 뭐 이제 선생님도 내 곁에 없어요. ไม่มีคุณครู 고등학교 다닐 때는 누나 집에서 다녔기 때문에 누나가 나를 보고 계시니까 อย่างตอนที่เรียนมปลายเนี่ยอยู่ที่บ้านของพี่สาวตอนนั้นพี่สาวก็เห็นฉันอยู่ 그렇게 내가 막 술 먹고 돌아다닐 수가 없잖아요. ไม่สามารถจะไปดื่มเหล้าอะไรได้ 술 먹고 돌아다니면 엄마 아빠한테 막 연락할 거 아닙니까? เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไปกินเหล้าเนี่ยเขาคงจะติดต่อไปหาพ่อ 그래서 แม่ 그게 두려워가지고 ผมรู้สึกกลัวค่ะ 내가 술도 안 먹고 공부만 하고 살았는데 ก็คือไม่กินเหล้าอะไรเลย แล้วก็เรียนหนังสืออย่างเดียวเลยครับ 대학교 딱 들어오니까 แต่พอเข้ามหาวิทยาลัย 내 마음대로 사는 거예요. ก็คือใช้ชีวิตตามใจ 이제 ผม 학교 ครับ 가기 싫으면 안 가는 거예요. ไม่อยากไปโรงเรียนก็ไม่ไป 야, 이제 술 먹고 막 하루 종일 막 내가 하고 싶은 대로 막 내 마음대로 사는 겁니다. ก็จะใช้ชีวิตตามใจของผมเลยครับ 처음에 1학년 때는 이게 행복이다, 이게 자유다 이렇게 믿었어요. ตอนเป็นนักศึกษาปีหนึ่งก็เชื่อว่าเนี่ยคือความสุขคือความอิสระ 근데 2학년 딱 가보니까 แต่พอขึ้นปีสองครับ
묻는다는 이런 생각이 들어요. ก็มีความคิดนี้เกิดขึ้น 내가 진짜 학생이야, 사기꾼이야. ฉันเป็นนักเรียนจริง ๆ หรือว่าเป็นคนขี้โกง 내가 진짜 학생이야, 술주정뱅이야. ฉันเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นไอ้ขี้เหล้า 내가 왜 이렇게 살지? ทำไมฉันใช้ชีวิตแบบนี้ 나는 이런 사람이 되고 싶지 จ 않은데 ริงๆไม่ได้อยากเป็นคนแบบนี้เลย 왜 이렇게 되는 거야? ทำไมถึงเป็นแบบนี้ 내가 더 열심히 공부해가지고 ก็คือต้องตั้งใจเรียนอีก 진짜 행복한다면 하겠는데 ก็คือถ้าตั้งใจเรียนแล้วมีความสุขเนี่ยก็คงจะตั้งใจ 여기에 이렇게 해서 행복이 있는 줄 알았는데 막상 와보니까 여기 행복이 없는 거예요. คือคิดว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจเรียนมาจะมีความสุขแต่พอมาอยู่จุดนี้จริง ๆ มันไม่มีครับ 내 악이 막 드러나는데 มีแต่ความชั่วร้ายของผม 내가 악한 사람이라고 믿고 싶지 않은 거예요. ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ชั่วร้าย 자, 많은 사람들이 คนมากมายครับ 악을 죄악을 숨기고 세상을 살고 있습니다. มีคนมากมายที่ซ่อนความชั่วร้ายเอาไว้และใช้ 악한 ชีวิต 것이 드러나면 ถ้ามีความชั่วร้าย 내가 진짜 그렇게 악한 사람이라고 믿고 싶지 않은 거예요. ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายขนาดนั้น 제가 조금 전에 얘기했던 푸켓의 할머니도 อย่างคุณยายที่อยู่ที่ภูเก็ต 자기가 난 아들이 횡령을 해가지고 20년형을 받았는데 อย่างถ้าเกิดว่าลูกชายที่ตัวเองให้ที่คลอดออกมาเนี่ยได้ไปยักยอกและถูกจำคุก20 ปี 그게 내 아들이 그렇게 악한 사람이라고 믿고 싶지 않은 거예요. คือเขาไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายของเขาเนี่ยเป็นคนที่ชั่วร้ายแบบนั้น 그리고 자기가 남편을 죽였는데도 ขนาดตัวเองก็คือฆ่าสามีของตัวเอง 나처럼 악한 살인마가 어딨냐 คนชั่วร้ายอย่างที่เป็นเหมือนฆาตกรอย่างฉันจะอยู่ที่ไหน 이렇게 말하고 싶지 않은 คือ 거예요. ไม่อยากจะพูดครับ 에이 그 남편 그놈은 당연히 죽여야 되고 ก็อย่างสามีเนี่ยเป็นคนสมควรตาย 나는 ฉันล่ะ 죽여야 될 사람이에요? เป็นคนที่สมควรตายเหรอครับ 에? 그 할머니가 자기는 죽여야 될 사람입니까? คุณยายคนนั้นคิดว่าตัวเองสมควรตายไหมครับ 아니에요. ไม่เลยครับ 여러분 이런 걸 생각할 줄 알아요. ทุกคนต้องรู้จักที่จะคิดถึงสิ่งนี้นะครับ 여러분 인생에서요. ในชีวิตของทุกท่าน 나는 당연히 짓밟힘을 당해야 된다. ฉันเนี่ยจริง ๆ แล้วสมควรที่จะต้องถูกเหยียบย่ 당연히 버림을 받아도 할 말이 없다. ำฉันเนี่ยสมควรแล้วถึงแม้ว่าจะถูกทิ้งก็ไม่มีอะไรจะต้องพูด 이 마음을 가져본 적이 있습니까? เคยมีใจแบบนี้ไหมครับ 이건 진짜 중요한 얘기입니다. อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ 많은 사람들은 악한 짓을 하지만 คนมากมายเนี่ยถึงแม้จะทำเรื่องที่ชั่วร้าย 자기가 그렇게 악한 사람이라고 믿지를 않는 거예요. แต่ไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ชั่วร้ายขนาดนั้น 내가 그 할머니를 보면서 ตอนผมเป็นคุณยายคนนั้นครับ 자기 아들이 지금 횡령을 해가지고 20년을 살았는데 아니 지금 20년형을 받았는데 ลูกชายเนี่ยตอนนี้ยักยอกแล้วก็ต้องถูกจำคุก20 ปี 내가 난 아들은 이럴 수밖에 없는 아들이구나. ลูกที่ฉันคลอดออกมาเนี่ยมันไม่สามารถจะเป็นแบบนี้ 내가 진짜 악한 사람 맞구나. ฉันเนี่ยเป็นคนที่ชั่วร้าย 이걸 인정을 안 하는 거예요. คือไม่อยากจะยอมรับแบบ 우리 นี้ 아들은 진짜 착한 아이인데 ลูกฉันเนี่ยเป็นคนดีนะ 왜 20년을 살아야 돼? 잘 이해가 안 된다. ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องถูกจำคุก20 ปี 자기 아들은 착한 아들로 믿고 싶은 거예요. คืออยากจะเชื่อว่าลูกตัวเองเป็นคนดีครับ 그것처럼 เหมือนกัน 나를 착한 사람으로 믿고 싶지. อยากจะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดี 진짜 내가 폐교했습니까? เราตัวฉันเนี่ยเสื่อมทรามหรือยัง 자 여기서 자 오늘 성경에서 뭐라고 그랬습니까? ในพระคัมภีร์วันนี้บอกว่าอะไรครับ 온 땅이 그랬어요. คนทั้งโลกครับ 이게 모든 사람이 หมายความว่าคนทั้งหมด 다 폐교했다. ได้เสื่อมทราม 근데 여러분 이 말씀을 믿습니까? แต่ว่าทุกท่านได้เชื่อพระคำนี้ไหมครับ 제가 오늘 먼저 얘기하고 싶은 게 바로 그거예요. สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องนี้ครับ 우리가 또 여러분 스스로 한번 물어보십시오. ก็พวกเราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้ลองถามตัวเอง 내가 진짜 배교한 사람 맞습니까? เราเนี่ยเป็นคนที่เสื่อมทรามหรือเปล่า 믿고 싶지 않은 거예요. คือไม่อยากจะเชื่อครับ 이 할머니가 자기가 남편을 죽였는데 ขนาดคุณยายเนี่ยฆ่าสามี 자기가 살인자라고 믿지를 않는 거예요. ก็คือไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นฆาตกร 야,
야, 어떻게 뭐 자세하게 내가 물어보지는 않았어요. ผมไม่ได้ถามโดยละเอียดนะคะ 뭐 이렇게 잠자고 있을 때 가서 막 칼로 찔러 죽였는지. ไม่รู้ว่าระหว่างนอนเอามีดไปแทงหรือเปล่า 왜 내가 자세한 거 물어보기가 겁나요. ผมกลัวครับผมไม่กล้าถาม 그래요. 그분이 뭐라고 하냐면 แล้วคุณยายคนนั้นก็บอกว่า 내가 그 남편 삐판치 했어. 삐판치를 했대. 태국 말이야. ปิด 삐판치를 했대. ปิดบัญชีอ๋อเขาบอกว่าคุณยายบอกว่าผมคุณยายเนี่ยได้ปิดบัญชีสามีเรียบร้อยแล้ว 이렇게 표현을 해요. คือเขาพูดแบบนี้ครับ 아, 이게 말이 야, 어떻게 보면 좋은 말인 것 같기도 하면서 나쁜 말인 것 같고 이게 무슨 말이에요? ผมไม่รู้เหมือนกันเป็นคำพูดที่ดีหรือเปล่าหรือไม่ดียังไง 아, 내가 얘기를 들으면서 귀를 의심한다니까. ตอนผมฟังผมรู้สึกสงสัยในหูของตัวเอง 이분이 말을 너무 좀 어떻게 보면 잘 알기도 해요. ก็คือเขาพูดเก่งด้วยครับ 처음에는 남편이 내가 남편이 어떻게 됐습니까? ผมถามเอาแล้วสามีล่ะครับ 내가 짝까냉이지. ก็บอกอ๋อฉันจัดการแล้ว 이게 무슨 말이야? ก็อะไรนะ 자기가 죽였다는 말도 안 하고. คือไม่ได้พูดนะคะว่าฆ่า 예, 그게 무슨 말입니까? ถามว่าอะไรนะ 에이, 그래, 내가 죽였단 말이에요. ก็บอกอ๋อใช่ฉันฆ่าแล้ว 그때서 말을 하고. ก็ถึงตอนนั้นค่อยมาพูด 아, 내가 그 남편 삐빤지를 다 했지. ฉันเนี่ยปิดบัญชีหมดแล้ว 아, 그게 무슨 말입니까? หมายความว่ายังไง 야, 이게 말을 이렇게 돌리고 저렇게 돌리니까 พอพูดแบบนั้นแบบนี้ 뭐 이게 진짜 이게 무슨 말인가 처음엔 헷갈려요. ตอนแรกผมก็สงสัยแบบสับสนครับนี่มันมันพูดยังไงนะงง 쉽게 얘기해가지고 พูดง่ายๆค 내가 รับ 진짜 남편이 너무너무 미워가지고 เพราะว่าจริงๆฉันเนี่ยเกลียดสามีมาก 내가 미움을 내가 못 참아가지고 แล้วก็ไม่สามารถจะทนความเกลียดนี้ได้ 내가 남편을 죽였어요. ฉันฆ่าสามี 이렇게 말하면 좀 솔직한 표현인 것 같은데 คือถ้าเกิดพูดแบบนี้มันเป็นคำพูดที่แบบเหมือนจริงใจอะครับ 이렇게 말합니까? แต่ได้พูดแบบนี้ไหมครับ 내가 삐빤치했어 그러니까 พูดว่าฉันปิดบัญชี 못 알아듣는 사람은 ผมก็อะไรไม่เข้าใจ 이게 무슨 말이야? มันหมายความว่ายังไง 잘 못 알아듣는 거예요. 이게 무슨 คือ 말인지를. มันไม่เข้าใจอย่างชัดเจนค่ะว่า 다시 แปลว่า 한번 อะไร 물어보니까 พอถามอีกครั้งหนึ่ง 에이, 내가 죽였단 말이에요. ก็เอ้ยฉันก็ฆ่าไปแล้วไง 아, 예. 내가 한참 아, 이렇게 얘기를 들어봐야 이제 알아듣는 คือ 거예요. ผมต้องฟังสักแป๊บหนึ่งถึงจะเข้าใจครับ 사람들은 어떤 마음이 있습니까? มนุษย์เราเนี่ยมีใจแบบไหน 자기가 악한 짓을 해놓고 ต่อให้เราทำเรื่องที่มันชั่วร้าย 그대로 악한 짓을 했는 그걸 그대로 이렇게 표현하는 게 아니고 ไม่อยากจะแสดงพูดตามตรงตามความชั่วร้ายที่เขาท 좋게 말하는 ำ 거라. พยายามจะพูดดีๆครับ 내가 삐빤치했지. ฉันปิดบัญชี 이게 무슨 말이야? หมายความว่ายังไง 아니 솔직하게 자기 마음에 너무 남편이 간음을 많이 해가지고 ก็คือถ้าเกิดพูดว่าอย่างสามีเนี่ยก็คือล่วงประเวณีเยอะ 그래 내가 그 할머니가 나한테 아들 큰아들 사진을 보여주는데 แล้วคุณยายเนี่ยก็เอารูปลูกชายคนโตมาให้ผมดู 이야 배우 같다. ก็คือเหมือนดาราเลยครับ 이야 잘생겼는 거예요. ก็คือหล่อมากเลย 그러면 남편도 잘생겼다 아니 아들이 잘생겼다면 ถ้าเกิดว่าลูกชายหล่อ 남편도 잘생긴 거예요. ก็คือหมายความว่าสามีก็ต้องหล่อด้วย 그러니까 막 어디만 가면 막 남자들이 여자들이 줄줄 따라온다는 거죠. ก็คือไปที่ไหนเนี่ยผู้หญิงก็ต่อคิวตามมากันเลย 그러니까 막 그 시기하는 마음, ก็เลยมีใจที่มัน 그 마음이 너무 커가지고 มีใจที่มันริษยาและใจนั้นมันก็ใหญ่โตขึ้น 그걸 못 참아가지고 แล้วก็ทนไม่ได้ 내가 남편을 죽였어요. แล้วก็ฆ่าสามี 이 죄를 어떻게 해야 ความ 되겠습니까? บาปนี้จะต้องทำยังไงดี 이런 마음으로 나오면 좀 교제하기가 쉬운데 ถ้าเกิดว่ามาด้วยจิตใจแบบนี้เวลาสามัคคีธรรมก็คง 막 ง่าย 이렇게 ครับ 죄를 져놓고도 ขนาดทำบาป 이 좋게 자기를 꾸며서 말을 하기 때문에 แต่ว่าก็พยายามตกแต่งปกปิดตัวเองมาอย่างดี 온 땅이 쓰엄쌈했다고 폐귀했다고 믿습니까? ได้เชื่อว่าทั้งแผ่นดินทั้งโลกนี้คือเสื่อมทรามไปแล้วไหมครับ 그리고 뭐라고 그랬어요? แล้วได้บอกว่าอย่างไงครับ 강포가 땅에 충만하다 그랬어요. และแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความทารุณ 여기서 타룬이라는 말을 여러분 어떻게 이해합니까? อย่างคำว่าทารุณเนี่ยทุกคนเข้าใจยังไงครับ 너무 사나운 ก็คือมัน
진짜 제일 막 무섭게 들려드는 막 사자처럼 팍 들어가고 막 찢어가지고 막 살을 먹는 막 진짜 사나운 그걸 이제 강포라고 합니다. อย่างคำว่าทารุณเนี่ยจริงๆมันคือความโหดร้ายที่น่ากลัวมากๆเหมือนกับสิงโตเนี่ยก็คือพุ่งเข้ามาที่อยากจะฉีกเราเป็นชิ้น 막 인정사정 없이 막 가슴을 쫙 찢어가지고 ๆคือไม่ได้มีรีรออะไรแล้วก็ฉีกหน้าอกเรา 막 그냥 막 삼켜버리잖아요. แล้วก็มากลืนกินเราลงไป 얼마나 사납습니까? 사자한테 막 잡혀서 먹으면 ถ้ามันจะโหดร้ายทารุณแค่ไหนครับ ถ้าเกิดว่าถูกจับถ้าถูกสิงโตจับกิน 자기 마음이 이렇게 사나운 마음이 충만하다. อย่างใจของเราเนี่ยเต็มไปด้วยความทารุณนี้ 이렇게 그 할머니가 믿습니까? คุณยายเนี่ยเชื่อแบบนี้ไหมครับ 믿는 거예요. ไม่เชื่อครับ 내가 그렇게 악한 사람입니까? ฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายแบบนั้นเหรอ 남편이 더 악하지. สามีของฉันชั่วร้ายยิ่งกว่า 내가 뭐 악합니까? ฉันจะชั่วร้ายยังไง 나는 부지런하게 일해서 먹고 세상을 지금까지 살아왔는데 ฉันเนี่ยก็ขยันในการทำมาหากินจนถึงทุกวันนี้ 남편은 맨날 뭐 여자들하고 간음하고 저렇게 사는데 อย่างสามีของฉันเนี่ยก็ได้ไปร่วมประเวณีกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้ 저런 남자들은 뭐 더 이상 세상 살으면 더 더러워지는데 ถ้าคนแบบนั้นอยู่บนโลกเนี่ยก็คงสกปรกยิ่งขึ้น 에이 그런 남자들은 빨리 죽여야 돼요. คนผู้ชายแบบนี้ต้องรีบฆ่าทิ้ง 그런 남편은 당연히 죽어야 되는데 อย่างสามีเนี่ยจะสมควรตาย 자기는 죽여야 될 사람이 아닌 거죠. แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่สมควรตาย 자, 우리는 세상에 살면서 그런 마음이 많아요. เวลาเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เราก็มีจิตใจแบบนี้ค่ะ 저 사람은 당연히 죽어야 되는데 คนนั้นเนี่ยจริงๆ สมควรตาย 나는 แล้วฉันล่ะ 진짜 강포한 사람이라고 믿습니까? เชื่อไหมว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีแต่ความทารุณ 그래서 막 내 마음에 막 강포가 가득합니까? ในใจของเราเนี่ยมีแต่ความทารุณหรือเปล่า 땜바이 두어입니까? เต็มไปด้วยความทารุณหรือเปล่า 이렇게 사람들이 안 믿는 거예요. คือคนเนี่ยไม่เชื่อครับ 우리는 세상을 착한 사람이 되어서 착한 사람으로 사람들 앞에 서 있고 싶은 거예요. เราเนี่ยอยากที่จะเป็นคนดีแล้วก็ยืนอยู่ต่อหน้าคนอื่นด้วยสภาพที่เป็นคนดีครับ 야, 내가 만약에 대학교 2학년 때 อย่างตอนผมอยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง 내가 술도 안 먹고 공부 열심히 하고 ถ้าผมไม่ดื่มเหล้าแล้วตั้งใจเรียน 또 내가 원하는 대로 모든 일이 잘 됐다면 แล้วถ้าเกิดว่าชีวิตของผมเนี่ยเป็นไปตามที่ผมต้องการ 나는 누구를 믿는 마음이 강합니까? ใจของผมเนี่ยจะเชื่อใครครับ 내 자신을 믿는 마음이 무척 강한 거예요. จิตใจของผมที่มันเชื่อแค่ตัวเองก็คงจะแข็งแกร่งรุนแรงขึ้น 그 할머니도 보니까 자기를 믿는 마음이 무척 강한 거예요. คือคุณยายเนี่ยก็มีใจที่เชื่อตัวเองมากครับ 자기는 남편보다도 착하고 선한 사람이라고 믿는 거지요. เพราะว่าเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีกว่าสามีของตัวเอง 내가 만약에 대학교도 뭐 시험을 봐가지고 안 떨어지고 ถ้าเกิดว่าตอนเข้ามหาวิทยาลัยสอบก็ผ่านไม่สอบตกเลย 내가 대학교 1학년 2학년 때 막 술 먹고 막 내 마음대로 살지 않았다면 ถ้าเกิดว่าตอนปีหนึ่งปีสองไม่ได้กินเหล้าแล้วก็ใช้ชีวิตตามใจ 내가 누군지를 모르는 거예요. ผมก็คงไม่รู้ว่าผมเป็นใครกันแน่ 근데 내가 분명히 그때 혼돈스러운 것은 สิ่งที่ตอนนั้นผมสับสนครับ 나는 나를 착한 사람이라고 믿고 싶었는데 จริงๆผมอยากจะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดี 1학년 2학년을 다니면서 แต่ตอนอยู่ปีหนึ่งปีสอง 야, 그 내가 나를 세워놓았던 그게 하나하나 무너지는 거예요. ก็คืออย่างตัวผมที่ผมเคยตั้งเอาไว้เนี่ยค่อยๆล้มลงทีละเล็กทีละ 그게 น้อยค 뭐예요? รับคืออะไรครับ 아, 내가 폐교의 한 자가 맞구나. ฉันเนี่ยเป็นคนที่เสื่อมทราม 내가 나를 높이 세워놨는데 จริงๆฉันตั้งตัวเองขึ้นสูง 그게 무너져 버린 거예요. แต่มันถล่มทลายลงมา 야, 그게 아니구나. ไม่ใช่แล้ว 처음에는 그게 아니라는 내가 그런 사람 아니라니까 내가 스스로 정죄하고 실망했는데 ตอนที่เชื่อว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้นตอนแรกเนี่ยก็มีการกล่าวโทษตัวเองแล้วก็ผิดหวัง 내가 왜 이럴까? 정말 나 이렇게 되고 싶지 않은데. ฉันไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ทำไมฉันทำแบบนี้ 근데 진짜 제가 교회를 이제 나가서
แต่หลังจากนั้นผมได้ไปที่โบสถ์ครับ 성경을 배우면서 แล้วก็ได้เรียนพระค 죄인이라는 얘기를 처음 듣는데 ำได้ยินครั้งแรกกับคำว่าคนบา 내가 ป 죄인이라고 인정하기 싫은 거예요. ไม่อยากจะยอมรับว่าผมเป็นคนบาป 내가 무슨 뭐 살인마야? ฉันเป็นฆาตกรเหรอ 왜 나를 죄인 취급하는 거야? ทำไมถึงมาบอกว่าฉันเป็นคนบาป 나는 그런 말 듣기 싫은 거예요. ผมไม่อยากจะได้ยินคำนั้นด้วยซ้ำครับ 근데 한 달을 가도 내가 이 구원을 못 받는 거예요. ผมไปที่โบสถ์1 เดือน ผมก็ยังไม่ได้รับความรอด 근데 진짜 하나님이 저에게 눈을 띄워준 게 แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าได้เปิดตาผม 제가 자주 얘기했죠. ผมก็พูดบ่อยๆใช่ไหมครับ 로마서 1장 30절 ในโรมบทที่ 1 ข้อที่ 교만한 자요 하나님을 미워하는 자요 30 คนที่เย่อหยิ่งจองหองและเกียรติชังพระเจ้า 자랑하는 자요 คนที่โอ้อวด 자 이런 사람들 คนเหล่านี้ 뭐예요? ยังไงเป็นยังไงครับ 32절에 보니까 ถ้าดูในข้อที่ 뿌라푸첸난 솜펀자따예요 32 ก็คือคนที่ประพฤติเช่นนั้นสมควรที่จะตาย 자랑하는 마음 ใจที่โอ้อวด 교만한 마음 ใจที่เย่อหยิ่ง 하나님 말씀을 듣기 싫어하는 마음 ใจที่ไม่อยากจะฟังพระคำของพระเจ้า 이런 사람은 당연히 사형인 거라 คนที่ประพฤติเช่นนี้สมควรที่จะตาย 근데 나는 내가 뭐 자랑하는 게 이게 무슨 죄야? ฉันอวดเนี่ยมันเป็นยังไงมันทำไมเป็นบาปยังไง 내가 부지런하다 ฉันขยั 내가 น 공부 잘한다 ฉันตั้งใจเรียน 뭐가 이게 죄야? มันบาปยังไง 이게 무슨 사형이야? มันจะสมควรตายยังไง 나는 처음에 이 성경을 안 믿었어요 ตอนที่ผมไม่เชื่อพระคำนี้ 믿고 싶지 않았어요 ผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำครับ 근데 진짜 신기한 것은 แต่สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือ 이 성경이 진리라는 거예요 ก็คือพระคำนี้คือเรื่องจริงครับ 하나님이 이렇게 말씀하셨다면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าได้ตรัสแบบนี้ 이게 사실이구나 ก็เป็นความจริง 내가 나를 믿는 마음 ใจที่ฉันเชื่อตัวเอง 자랑하는 마음 ใจที่โอ้อวด 내가 악한 사람이라고 인정하기 싫은 마음 ใจที่ไม่อยากจะยอมรับว่าฉันเป็นคนชั่วร้าย 그래서 하나님을 싫어하는 거라 ก็เลยเกลียดชังพระเจ้า 내가 왜 하나님을 싫어합니까? ทำไมผมถึงเกลียดชังพระเจ้า 그게 무슨 말입니까? หมายความว่ายังไงครับ 내가 이렇게 악한데 ถ้าฉันชั่วร้ายแบบนี้ 너 사형이야 เธอเนี่ยสมควร 이 ตาย 말씀 믿기 싫다 이 คือ 말이죠 หมายความว่าผมไม่อยากจะฟังพระคำนี้ครับ 그러면 그 사람은 คนนั้นครับ 사형이야 สมควรจะตาย 제가 오늘 여러분에게 꼭 먼저 하고 싶은 말이 무슨 말이냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับทุกท่านก่อนในวันนี้นะครับ 자 여기 말씀을 다시 생각해보고 읽어봅시다 เดี๋ยวเราลองคิดถึงพระคำแล้วเดี๋ยวอ่านอีกครั้งนะครับ 자 창세기 6장 11절에서 ในปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 11 นะครับ 때에 온 땅이 패귀했다 하나님 앞에 패귀했다 คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปในสายพระเนตรของพระเจ้า 자 제가 여기 온 땅이라고 그랬는데 ในนี้เนี่ยจะเขียนว่าคนทั้งโลก 여기 봐봐요 콘탕록이라는 이 말 이게 한국말에는 ถ้าอย่างคำว่าคนทั้งโลกเนี่ยในภาษาเกาหลีนะครับ 온 땅이라고 기록했어요 ได้เขียนเอาไว้ว่าทั้งแผ่นดิน 그럼 내가 이 말씀을 이렇게 제가 오늘 아침에 다시 읽으면서 เมื่อเช้าผมได้อ่านพระคำนี้อีกครั้งค 내가 รับ 이렇게 적어봤어요 แล้วผมก็ได้จดเอาไว้แบบนี้ครับ 여러분도 한번 이렇게 적어봐요 ให้ทุกคนลองจดแบบนี้นะครับ 온 땅이라는 것은 ทั้งแผ่นดิน 내가 나를 믿고 살아온 모든 삶 ก็คือชีวิตทั้งหมดของฉันที่เชื่อในตัวเองมา 나를 왕자에 하고 믿고 살아왔던 거 การที่ฉันวางใจและเชื่อตัวเองมา 그 모든 그 땅이 뭐였다고요? ทั้งแผ่นดินนี้คืออะไรนะครับ 폐귀했다 ทั้งแผ่นดินนี้ก็คือเสื่อมทราม 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไง 내가 내 육체를 욕구를 따라서 살아왔던 삶 ชีวิตของฉันที่ใช้ชีวิตตามกิเลสตัณหามา 그게 다 폐귀한 거예요 สิ่งเนี้ยเนี่ยเสื่อมทราม 내가 나를 위해 살아 การใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง 육체의 쾌락을 위해 살아 ใช้เพื่อความสะดวกสบายของเนื้อหนัง 그러면 그건 폐귀한 거예요 สิ่งนั้นเนี่ยเสื่อมทราม 다시 얘기합시다 พูดอีกครั้งนะครับ 하나님이 왜 우리 인간을 만들었습니까? พระเจ้าเนี่ยทำไมถึงสร้างมนุษย์เราขึ้นมา 하나님이 인간을 만드는 것은 การที่พระเจ้าสร้างมนุษย์เราขึ้นมา
하나님을 섬기라고 만들어 놨어요. เพื่อให้มนุษย์เราเนี่ยเพื่อปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้า 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 인간의 본분은 뭡니까? หน้าที่ของมนุษย์คืออะไรครับ 얌끄랭 프라짜오예요. คือยำเกรงพระเจ้าครับ 내가 하나님을 두려워하면서 เราเนี่ยรู้สึกกลัวพระเจ้า 하나님을 의지하고 살아야 되는 것이 내가 가져야 될 จ 마음인데 ริงๆใจที่ควรจะมีคือจะต้องกลัวแล้วก็พึ่งพาพระเจ้า 나는 내가 예수님을 믿기 전에 ก่อนที่ผมจะเชื่อพระเยซู 하나님을 의지하고 산 적이 있습니까? เคยที่พึ่งพาพระเจ้าในการใช้ชีวิตไหมครับ 말씀을 내가 믿었습니까? หรือเชื่อพระคำไหมครับ 예수님을 믿었습니까? หรือเชื่อพระเยซูไหมครับ 나는 태어나서 23년 동안 ผมเนี่ยตั้งแต่เกิดมาตลอด 23 ปี 내 능력을 믿고 살았어요. เชื่อแต่ความสา 내 มารถ 지혜를 믿고 살았어요. เชื่อแค่สติปัญญาของตัวเอ 난 ง 착한 사람이 되어야 되겠다. ฉันจะต้องเป็นคนดี 부지런한 사람이 돼야 되겠다. ฉันต้องเป็นคนขยัน 성공해야 되겠다. 찬จะต้อง 좋은ประสบความ 대학에 สำเร็จ 들어가야 ต้อง 되겠다. เข้ามหาวิทยาลัยที่ดี 내가 나를 세워놓고 살았는데 ผมเนี่ยตั้งตัวเองขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตมา 그것은 뭐예요? สิ่งนั้นคืออะไรครับ 내가 나를 좋은 사람이라고 믿고 세워놓고 살았는데 การที่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วก็ตั้งตัวเองแบบนั้น 그게 아니구나. มันไม่ได้ใช่อย่างนั้นเลย 나는 착한 줄 알았는데 ฉันไม่สามารถจะดีได้ 내 속에 악한 것만 나오는 거예요. ในตัวเราเนี่ยมีแต่สิ่งที่ชั่วร้ายออกมา 미움만 나오고 มีความเกลียดชัง 음탕한 마음 나오고 미지짜이라. 사람을 막 죽이고 싶고 อยากที่จะฆ่าคน 야 이게 나였단 말이야. อันนี้คือฉันเหรอ 이게 나라는 걸 인정하기 싫은 거예요. คือไม่อยากจะยอมรับว่านี่แหละคือฉัน 여기 온 탕부엉이라는 말을 여러분은 그렇게 어떻게 생각할지 몰라도 อย่างทั้งคนทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงครับ 나는 오늘 아침에 제가 이 말씀을 읽으면서 เมื่อเช้าผมอ่านพระคำนี้ครับ 내가 나를 믿고 살아온 인생의 전부 ชีวิตของฉันทั้งหมดที่เชื่อและวางใจในตัวเอง 그게 폐귀한 거구나. คือสิ่งที่เสื่อมทราม 나는 내가 나를 믿고 사는 이것이 폐교하다고 생각을 한 적이 없어요. ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าการที่ผมเชื่อและวางใจในตัวเองคือสิ่งที่เสื่อมทราม 내가 나를 믿고 살으니까 เพราะฉันเชื่อในตัวเอง 누가 나를 조금 무시해봐요. ถ้าเกิดมีใครมาดูถูก 화가 나가지고 ก็โมโห 막 달려가서 막 그 사람을 죽이고 싶은 거예요. ก็คืออยากจะวิ่งเข้าไปแล้วฆ่าคนนั้น 그러면 그게 뭡니까? อันนั้นคืออะไรครับ 내 마음에 강포가 가득한 거예요. ในใจของผมมีแต่ความทารุณ 근데 여러분은 마음속에 내가 진짜 이렇게 악한 사람이라고 믿습니까? แต่ในใจของทุกท่านเนี่ยเชื่ออย่างชัดเจนไหมคะว่าเราคือคนที่ชั่วร้าย 이렇게 믿고 싶지 않으니까 แต่ว่าไม่อยากจะเชื่อครับ 내가 나를 믿는데 ก็เลยเชื่อตัวเอง 야, 결국에는 내가 나를 믿고 살면요 การที่เราเชื่อและวางใจในตัวเอง 그 사람은 어떻게 됩니까? คนนั้นจะกลายเป็นยังไงครับ 하나님이 뭐라고 말했습니까? พระเจ้าได้บอกว่ายังไงครับ 이 세상에 모든 땅이 온 땅이 폐교해가지고 강포가 가득해가지고 พระเจ้าได้บอกว่าคนทั้งโลกเสื่อมทรามไปและแผ่นดินก็เต็มไปด้วยความทารุณ 그래서 하나님이 어떻게 하겠다는 และ 거예요? พระเจ้าจะทำยังไงครับ 자 13절 ในข้อที่ 13 ครับ พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่าเราตัดสินใจแล้วว่าจะให้บรรดามนุษย์ถึงความพินาศเสียทีด้วยเหตุว่าโลกเต็มไปด้วยความทารุณเพราะการกระทำของมนุษย์ ดูเถิดเราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก 하나님이 이런 사람들을 보고 어떻게 결정했어요? ตอนที่พระเจ้าเห็นมนุษย์เหล่านี้พระเจ้าตัดสินใจยังไงครับ 이 모든 사람을 다 쓸어버리겠다. ก็คือจะกวาดล้างมนุษย์ทุกคนบนโลก 피난한다겠다. ก็คือจะทำให้พินาศ 그 중요한 건 สิ่งที่สำคัญก็คือ 그 할머니, คุณยายคนนั้น 북해에 있는 할머니, คุณยายที่อยู่ที่ภูเก็ต 자기가 남편을 죽였는데도 ถึงแม้ว่าตัวเองจะฆ่าสามีของตัวเอง 자기가 피난해야 될 사람이라고 믿을까요, 안 믿을까요? เขาจะเชื่อไหมครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่จะต้องพินาศ 에? 믿을 것 같아요, 안 믿을 것 같아요? ดูเหมือนว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อครับ 안 믿어요. เขาไม่เชื่อครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 여러분은 แล้วทุกคนล่ะ 여러분을 좋게 생각하고 있기 때문에 เพราะว่าทุกคนคิดว่าตัวเองดีอยู่ 피난해야 될 사람이라고 안 믿는 거예요. ก็เลยไม่เชื่อว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่จะต้องพินาศ
여러분 세상이 왜 여러분이 세상 살기가 힘들죠? ทำให้ทุกคนใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างลำบาก 왜 힘듭니까? ทำไมถึงลำบากรู้ไหมครับ 이 말씀을 안 믿기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าไม่เชื่อพระคำนี้ครับ 여러분이 피낫해야 될 사람을 안 믿는 เพ 거라. ราะไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่จะต้องพินาศ 왜 서로 싸웁니까? ทำไมถึงทะเลาะกันครับ 사람이 옆에 사람이 친구가 또 아내가 이렇게 무시하면 หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยมาดูถูก 그 사람이 죽이고 싶은 거예요. แล้วก็อยากที่จะฆ่าคนนั้นนะครับทำไมครับ 내가 죽여야 될 사람이 아니라고 เพราะ 생각하니까 คิดว่าฉันเนี่ยไม่ใช่คนที่สมควร 내가 จะ 죽을 ตาย 사람이 아니고 저 사람이 죽어야 될 사람이라. ไม่เชื่อว่าฉันจะต้องตายแต่คนนั้นนั่นแหละต้องตาย 내가 진짜 그 푸켓에 있는 할머니한테 진짜 얘기하고 싶은 거는 สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับคุณยายที่อยู่ที่ภูเก็ตจริงๆนะครับ 할머니 남편이 죽어야 될 사람이 คุณ 아니고 ยายไม่ใช่ว่าสามีจะต้องตายครับ 당신이 죽어야 될 사람입니다. คุณยายนั่นแหละต้องสมควรที่จะตาย 내가 이렇게 말하면 ถ้าผมพูดแบบนี้ 그 นะครับ 할머니가 뭐라고 그래? คุณยายจะพูดว่ายังไงครับ 뭐야? อะไรนะ 당신이 목사예요? คนอย่างคุณเป็นอาจารย์ 나 เหรอ 당신 필요 없어요. ออกไปไม่จำเป็น 필요 없어 나가버려요. ไม่จำเป็นออกไปเดี๋ยวนี้ 내 말 들을 것 같습니까? เขาจะฟังผมไหมครับ 안 들어요. ก็คงไม่ฟัง 많은 사람들이 성경 말씀을요. คนมากมายครับ 그냥 자기 생각에 안에서 믿지. เชื่อพระคำอยู่ในความคิดของตัวเอง 여기 13절처럼 ในข้อที่ 예수님이 하나님이 결심을 했어요. 13 พระเจ้าตัดสินใจแล้วครับ 쓸어버리겠다. ว่าจะทำให้พินาศ 죽여버리겠다. ว่าจะฆ่า 이 멸망을 시켜버리겠다. คือจะทำให้พินาศไป 근데 이걸 우리 사람들이 민자 이 말입니다. แต่ว่าผู้คนเนี่ยเชื่อไหมครับ 이걸 안 믿는 거예요. ผู้คนไม่เชื่อครับ 안 믿고 강포가 충만하다는 것은 และไม่เชื่อแล้วก็การที่ความทารุณเต็มไปด้วย 그렇게 말하는 하나님을 향해서 막 대항하는 거라. แล้วก็กลายเป็นว่าต่อว่ากับพระเจ้าที่พูดประโยคนี้ครับ 하나님 뭐 내가 뭐 저 사람보다 악합니까? ฉันเนี่ยทำไมฉันชั่วร้ายกว่าคนนั้นเหรอ 가인이 그렇잖아요. คาอินเป็นแบบนั้นครับ 왜 내 제사는 안 받습니까? ว่าทำไมถึงไม่รับของถวายของฉัน 막 하나님 앞에 나붕하고 막 얼굴하고 부르락부락 하잖아요. ก็คือไปหน้าบูดหน้าบึ้งต่อหน้าพระเจ้า 너는 하나님이 받을 줄 안 해. 너는 버려져야 돼. เธอเนี่ยมันไม่ได้ถูกรับโดยพระเจ้าเธอต้องถูกทิ้ง 가인이 그걸 믿습니까? ได้เชื่อคาอินเชื่อไหมครับ 내가 뭘 잘못했습니까? ฉันทำอะไรผิด 아니 나는 일만 열심히 하고 농사만 졌는데 내가 왜 당연히 죽어야 될 사람입니까? ฉันเนี่ยแค่ทำงานแล้วก็ตั้งใจทำไร่ทำสวนนะทำไมฉันต้องตาย 전혀 그 하나님 말씀을 받아들일 수 없었다는 거죠. คือเขาไม่สามารถที่จะรับพระคำของพระเจ้าได้เลย 자, 여러분 마음에도 문제가 뭡니까? ในใจของทุกท่านเองปัญหาคืออะไรครับ 내가 오늘 창세기 6장 11절, 12절, 13절을 제가 아침에 일찍 일어나가 읽으면서 เมื่อเช้าตอนที่ผมตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ่านในปฐมกาลบทที่ 6 ข้อที่ 11 12 แล้วก็ 13 นี้ 사람들이 이 말을 안 믿는구나. อ๋อผู้คนเนี่ยไม่เชื่อคำนี้นี่เอง 그 할머니만 안 믿는 게 아니고 ไม่ใช่แค่คุณยายที่ไม่เชื่อ 우리도 이 말씀을 안 믿으니까 เพราะว่าพวกเราก็ไม่เชื่อ 예수님을 필요성을 별로 못 느껴요. ก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความจำเป็นของพระเยซู 노아는 이 하나님의 말씀을 믿었는 거예요. โนอาห์เนี่ยเชื่อพระคำของพระเจ้าค่ะ 자기가 진짜 폐교하다. ว่าตัวเองเนี่ยเสื่อมทราม 강포가 가득하다. มีแต่เต็มไปด้วยความทารุณ 나는 당연히 멸망을 당해야 돼. ฉันเนี่ยจะต้องเจอกับความพินาศ 그걸 믿으니까 พอเชื่อสิ่งนี้ครับ 하나님이 다시 말했어요. พระเจ้าเลยได้พูดอีกครั้งค่ะ 그래, 너도 멸망을 당해야 되는데 ใช่จริง ๆ เธอต้องเจอกับความพินาศ 살 수 있는 유일한 길이 있어. แต่ว่ามีอยู่ทางเดียวที่เธอจะสามารถมีชีวิตได้ 방주를 만들어라. จะต้องสร้างนาวา 그러면 네가 거기 안에 들어가면 แล้วถ้าเธอเข้าไปในนั้น 이 세상을 쓸어버릴 때 ตอนที่โลกใบนี้พินาศ 넌 살 수 있어. เธอสามารถมีชีวิตต่อได้ 이게 진짜입니까? เรื่องจริงหรือเปล่าครับ 그래. 이 일이 언제 홍수가 납니까? ใช่อันนี้แล้วน้ำท่วมเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ 120년 후에 หลังจากนั้นอีก120 ปี 120년을 기다리는 거라. ก็คือเขารอไป120 ปีครับ
120년 동안 노아는 뭘 했습니까? แล้ว 120 ปีโนอาห์ทำอะไรครับ 방주만 쳤어요. ก็คือต่อแค่นาวาอย่างเดียวเลย 다른 사람들은 คนอื่นล่ะครับ 에이 무슨 홍수가 나나 ก็คือน้ำท่วมอะไร 안 날 거야. น้ำไม่ท่วมหรอก 내가 나무를 심어가지고 그 나무가 자라면 많은 열매를 맺을 거야. ถ้าเกิดว่าฉันปลูกต้นไม้เนี่ยในภายหลังก็จะมีผลออกมากมาย 그러면 내가 부자가 될 거야. และฉันก็จะกลายเป็นคนรวย 야, 그걸로 집을 짓고 행복하게 살자. ถ้าอย่างนั้นเอาไม้เหล่านี้ไปสร้างบ้านแล้วมีชีวิตที่มีความสุขกันเถอะ 또 많은 사람들은 แล้วคนมากมายครับ 어디에 관심이 있었습니까? สนใจอยู่แค่เรื่องของอะไร 야, 양을 염소를 소를 많이 키워가지고 ก็คือเลี้ยงทั้งวัวทั้งแกะให้มากมาย 그걸 팔으면 และถ้าขาย 내가 부자가 될 거야. ฉันจะกลายเป็นคนร่ำรวย 내가 열심히 일한 만큼 การที่ฉันขยันทำงานขนาดไหน 농사를 열심히 진 만큼 많은 열매를 소득을 얻을 거야. ฉันจะได้รับทั้งผลผลิตจากการที่ฉันเนี่ยขยัน 내가 농사를 열심히 부지런히 짓고 การที่ฉันจะทำสวนอย่างข 땀을 ยัน 흘려가지고แล้วก็ 일을 하고 แล้วก็ทำงานโดยมีโดยเหงื่อไหล 그래서 많은 수확을 거두면 แล้วถ้าเกิดว่าเก็บผลผลิตได้มากมาย 내가 부자가 될 거야. ฉันจะกลายเป็นคนร่ำรวย 누구 힘을 믿고 삽니까? เชื่อในแรงของใครครับ 자기 힘을 믿고 살아요. เชื่อในแรงของตัวเอง 근데 120년 후에 แต่หลังจากนั้นอีก 120 ปี 자기가 모아놨던 뭐 집, 돈 ไม่ว่าจะเป็นของที่ตัวเองเก็บเอาไว้อย่างพวกบ้านหรือเงิน 아니면 자기가 키웠던 나무 หรือต้นไม้ที่เคยเลี้ยงมา 자기가 불룩했던 거 สิ่งที่ตัวเองปลูกเอาไว้ 그런 나무들 열매들 ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตหรือว่าต้นไม้เหล่านั้น 야 그거 너무 자기에게 소망을 주는 나무들이에요. จริงๆแล้วต้นไม้เหล่านี้เคยเป็นต้นไม้ที่ให้ความหวังกับตัวเอง 그것처럼 เหมือนกันครับ 여러분은 지금 뭘 믿고 삽니까? อย่างตอนนี้ทุกคนเนี่ยเชื่ออะไรครับ 내가 열심히 일하고 ถ้าฉันตั้งใจทำงาน 돈 벌어가지고 หาเงินได้ 좋은 집을 짓고 สร้างบ้านดี 그러면 행복할 거야. ๆ แล้วจะมีชีวิตที่มีความสุข 행복이 ความสุขครับ 내 손에 있다고 믿죠. เชื่อว่าอยู่ในมือของตัวเอง 행복이 돈에 있다고 믿죠. เชื่อว่าความสุขอยู่ในเงิน 행복이 좋은 집에 있다고 믿죠. เชื่อว่าความสุขอยู่ในบ้านที่ดี 그렇게 내가 그런 상을 만들어 놓고 삽니다. ก็คือได้สร้างรูปเคารพแบบนี้ขึ้นแล้วใช้ชีวิต 그것이 폐교하는 순간 ตอนที่มันเสื่อมทรามลง 우리는 뭘 위해 살아야 될지 모릅니다. เราจะไม่รู้แล้วค่ะว่าต้องใช้ชีวิตเพื่ออะไร 나는 내가 진짜 대학교 2학년, 3학년 때 ตอนที่ผมอยู่มหาวิทยาลัยปี 그게 혼돈스러운 거예요. 3ผมรู้สึกสับสนมากเลย 내가 ครับ 지금까지 내가 나를 믿고 살았지. ฉันเนี่ยเชื่อแค่ตัวเองมา 내 능력을 믿고 살았지. เชื่อความสามารถของตัวเอง 이것이 진짜 사망인가? อันนี้มันเป็นความตายเหรอ 처음에는 믿고 싶지 않았어요. ตอนแรกไม่อยากจะเชื่อเลยครับ 근데 진짜 성경을 보면서 แต่ตอนที่ดูในพระคัมภีร์ 내가 나를 믿고 살았던 삶 ชีวิตของฉันที่เคยเชื่อและวางใจในตัวเอง 당연히 멸망을 당해야 되는구나. จะต้องเจอกับความพินาศ 사망이 내 마음에 들어온 거예요. ความตายเนี่ยได้เข้ามาในจิตใจของผม 예수님이 이런 말씀을 하셨습니다. พระเยซูได้พูดแบบนี้ครับ 건강한 자에게는 의원이 필요 없다. ว่าสำหรับคนที่แข็งแรงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องการหมอ 병든 자에게 의원이 필요하다. สำหรับคนป่วยเนี่ยต้องการหมอ 그것처럼 เหมือนกันครับ 죄인이 คนบาป 예수님을 필요로 한다. ต้องการพระเยซูครับ 근데 내가 진짜 죄인이 된 적이 있습니까? แต่ฉันเคยเป็นคนบาปจริง ๆ หรือเปล่า 난 건강한 사람인 거라. เป็นคนที่แข็งแรง 그럼 예수님 필요 없는 거예요. ก็เลยไม่ต้องการพระเยซู 그게 강포가 가득한 마음인데 คือเป็นใจที่มีแต่ความทารุณเต็มไปในใจ 내가 나를 믿는 마음 ใจที่เชื่อตัวเอง 그게 강포가 가득한 마음이에요. คือใจที่เต็มไปด้วยความทารุณครับ 이걸 못 깨닫는 거라. แต่ไม่สามารถจะเข้าใจสิ่งนี้ 사람들이 왜 자기를 믿는 마음을 못 버립니까? ทำไมผู้คนถึงไม่สามารถทิ้งใจที่เชื่อตัวเองครับ
자기가 열심히 공부한 만큼 행복할 거라고 믿어요. เพราะเชื่อว่าเท่ากับที่ตัวเองตั้งใจเรียนเนี่ยก็จะมีความสุข 근데 나는 그때 진짜 내가 마음에서 내가 이렇게 열심히 공부해 왔는데 ตอนนั้นเนี่ยในใจของผมถึงแม้ว่าจะตั้งใจเรียนมา 여기 행복이 없잖아. แต่มันไม่มีความสุขเลยครับ 그러면 행복이라는 것은 나에게 있지 않는 거구나. ความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับฉัน 하나님이 나에게 행복을 주어야 내가 행복하게 살 수 있는 거구나. พระเจ้าต้องให้ความสุขกับฉันถึงจะใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ 노아는 뭘 깨달았어요? โนอาห์รู้อะไรครับ 자기가 앞으로 죽고 사는 것은 ในอนาคตเขาเนี่ยจะมีชีวิตหรือว่าจะตาย 방주 안에 들어가냐 안 들어가냐에 따라서 죽고 사는 거예요. คือขึ้นอยู่กับว่าจะเข้าไปในนาวาไหมก็จะความตายและความรอดคือขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นครับ 근데 많은 사람들은 แต่คนมากมาย 방주 안 들어가도 ถึงแม้จะไม่เข้าไปในนาวา 행복하게 살 수 있다고 믿었어요. เชื่อว่าตัวเองก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ 그것처럼 เหมือนกันครับ 내가 예수님을 의지 안 하고 살아도 ถึงแม้ว่าฉันจะไม่พึ่งพาพระเยซู 내 능력 믿고 살면 ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเอง 행복해. มีความสุขได้ 이렇게 믿는데 เชื่อแบบนี้ครับ 이것이 สิ่งนี้ 강포가 땅에 충만한 건데 คือการที่แผ่นดินเต็มไปด้วยความทารุณ 그렇게 믿습니까? เชื่อแบบนี้ไหมครับ 그걸 깨달을 수 있습니까? จะสามารถรู้เข้าใจสิ่งนี้ไหมครับ 그거를 진짜 깨달을 수 있는 사람이라면 ถ้าเป็นคนที่เข้าใจสิ่งนี้ 진짜 지혜로운 사람입니다. คือคนที่มีสติปัญญามากๆครับ 하나님이 노아에게 은혜를 베풀어 주었습니다. พระเจ้าเนี่ยได้ให้พระคุณกับโนอาห์ 그 사실을 깨달을 수 있는 지혜를 주셨는 거예요. ได้ให้สติปัญญาที่เข้าใจถึงความจริงนี้ 제가 그 푸켓에 있는 할머니를 만나고 오면서 ตอนที่ผมได้เจอกับคุณยายที่อยู่ที่ภูเก็ต 어떤 마음이 들었냐면 ตอนนั้นผมมีใจแบบนี้ครับ 나도 저 할머니처럼 살다가 저렇게 죽어야 되는데 จริงๆ แล้วผมเองก็คงจะต้องใช้ชีวิตเหมือนคุณยายแล้วก็ต้องตายไป 내가 어떤 사람인지를 모르고 ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร 악하지만 악한 줄도 모르고 ถึงจะชั่วร้ายก็ไม่รู้ว่าตัวเองชั่วร้าย 교만하게 살다가 ใช้ชีวิตที่เย่อหยิ่งจองหอง 사단의 밥이 돼야 되는데 แล้วก็จะต้องกลายเป็นอาหารของมารซาตาน 그렇게 죽어야 될 사람이었는데 จริงๆ ต้องเป็นคนที่จะต้องตายแบบนั้นค่ะ 하나님이 나에게 이 성경을 깨달을 수 있는 지혜를 주셨구나. พระเจ้าเนี่ยได้ให้สติปัญญาที่จะเข้าใจในพระค 내가 교회를 만나게 해주셨구나. ำทำให้ผมได้เจอกับที่โบสถ์ 진짜 목사님을 만나게 해주셨구나. ได้เจอกับอาจารย์ 너무 감사한 거예요. ผมรู้สึกขอบคุณมาก 내가 그런 이 하나님을 만나지 않았다면 ถ้าผมไม่ได้เจอกับพระเจ้า 나도 사단에게 속아가지고 ก็คงถูกมารซาตานหลอก 저렇게 사단의 밥이 되어서 영원히 버려져야 되는데 ก็จะกลายเป็นอาหารของมารซาตานแล้วก็ต้องถูกทิ้งชั่วนิรันดร์ 내가 이 복음을 들을 수 있었다는 거 การที่ได้ฟังข่าวประเสริฐ 너무 감사합니다. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากๆครับ 뭐 사람들이 구원을 받았다 안 받았다 이게 이런 걸 얘기하고 싶은 걸 아니고 ไม่ใช่ว่าใครได้รับการชำระบาปหรือไม่ 야 내가 구원을 받았다. แต่ฉันเนี่ยได้รับการชำระบาป 내가 이렇게 악한 사람인 걸 하나님이 나에게 가르쳐 줬구나. พระเจ้าได้สอนว่าฉันเป็นคนที่ชั่วร้ายข 내가 นาดไหน 그래서 이 창세기 6장 11절을 다시 읽어보는 겁니다. ผมก็เลยได้กลับมาอ่านในปฐมกาลบทที่6ข้อที่ 야 내가 나를 믿고 살아온 모든 삶 11ชีวิตของฉันที่เชื่อและวางใจทั้งหมดทั้ง 그게 ชีวิต 온 땅이다 온 땅. ก็คือทั้งแผ่นดินครับ 그게 썸썸한 것처럼 ก็คือเสื่อมทราม 내가 나를 믿고 살아온 삶의 모든 삶 ชีวิตของฉันทั้งหมดที่เชื่อตัวเองมา 이게 폐기한 거구나. เป็นสิ่งที่เสื่อมทราม 그걸 믿는다면 ถ้าเกิดว่าเชื่อนะ 내가 คะ 나를 믿고 살 필요 없는 거잖아요. ก็ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อในตัวเอง 누가 나를 짓밟아도 ถึงแม้ว่าใครจะมาเหยียบย่ 화날 필요가 없잖아요. ำก็ไม่จำเป็นจะต้องโมโห 누가 나에게 침 뱉어봐요. หรือใครจะมาถมน้ำลาย 나가 짓밟아봐요. หรือว่าถูกเหยียบ 내가 ย่ำ 왜 그 사람과 싸워야 됩니까? ทำไมถึงต้องทะเลาะกับ 내가 คน 그걸 นั้น 믿는다면 ถ้าเชื่อนะครับ 그렇게 할 필요도 없는 거 아닙니까? ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้น 이 할머니도 자기가 진짜 그렇게 더럽고 악한 사람이라고 믿는다면 ถ้าเกิดว่าคุณยายคนนี้เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่สกปรกและชั่วร้ายแบบ 남편이 นั้น 다른 여자한테 가서 간음을 하든 말든 ไม่ว่าสามีจะไปร่วมประเวณีกับหญิงคนอื่นหรือ 뭐 그 ไม่ 남편을 죽일 만한 권리도 권한도 자기에게는 없잖아요. คือไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่จะไปฆ่าสามีด้วย 근데 ซ้ำ 자기가 죽여놓고도 ถึงแม้ว่าตัวเองจะไปฆ่าแบบนั้น 그걸 진짜
부끄럽게 생각하네요. แล้วก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าอาย 또 내가 더 무서웠던 말하면 또 하나가 있었는데 มันมีคำพูดหนึ่งที่น่ากลัวครับ 아들한테 말했대. เขาบอกว่าเขาได้พูดกับลูกชาย 그러면 그때 아들이 내가 볼 때는 뭐 아들이 그때 그러면은 20살 먹었나? ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ 지금 50살이니까 20 เพราะว่าตอนนี้เขาอายุ50แล้ว 20살 때 ประมาณลูกชายคนโตอายุ20 둘째 아들은 10살이었겠. ก็ถ้าเกิดว่าลูกคนรองเนี่ยก็จะประมาณ10 ขวบ 야, 내가 네 아버지 죽였다. ก็คือได้บอกกับลูกว่าฉันฆ่าพ่อของเธอ 네 아버지 장례식도 갈 필요 없어. ไม่ต้องไปหรอกงานศพพ่อ 그리고 아들한테 장례식 가지 말라고 하니까 아들이 자기 말 듣고 안 갔대요. แล้วก็ลูกเนี่ยก็เชื่อคำพูดของตัวเองแล้วก็ไม่ไปจริงๆครับงานศพ 내가 어떤 때는 또 야, 이게 지금 사실이야. 그런 아들도 진짜 있나? บางทีผมก็รู้สึกสงสัยเฮ้ยมันมีลูกแบบนี้จริง ๆ ด้วยเหรอ 이 말이 진짜 너무 이해가 안 되는 말을 이렇게 할 때 ตอนที่เขาพูดคำพูดที่ไม่สามารถจะเข้าใจได้ 그러니까 네 아버지는 인간도 아니니까 장례식도 가질 필요 없어. ก็คือต้องการจะบอกว่าพ่อของเธอเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำไม่จำเป็นต้องไปงานศพ 내가 널 앞으로 책임질 거니까 เดี๋ยวอีกต่อไปเนี่ยฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเธอเอง 슬퍼하지 마. ไม่ต้องเศร้า 내가 네 모든 인생 다 책임져 줄게. เดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบชีวิตของเธอทั้งหมด 아니 그래서 자기가 키웠는데 แล้วเต็งก็เลี้ยงมา 아니 ครับ 결국에는 그 아들이 횡령해 가지고 감옥에 갔는데 สุดท้ายลูกเนี่ยก็ไปยักยอกแล้วก็เข้าคุก 그래도 진짜 자기는 악하다는 마음이 별로 없는 거예요. ก็ยังไม่ได้มีใจที่รู้สึกว่าตัวเองชั่วร้ายเลยครับ 이게 인간이 소경 아닙니까? อันนี้คือมนุษย์ที่เป็นคนตาบอด 자기 마음을 하나도 모르면서 ก็คือไม่รู้จิตใจของตัวเองสักนิดเดียว 부끄러워할지도 몰라요. แล้วไม่รู้จักอายครับ 자 이렇게 진짜 우리 마음이 자 다시 성경 하나를 더 찾겠어요. จะขอหาพระคำอีกข้อหนึ่งนะครับ 이사야 1장을 한번 보겠어요. ในอิสยาห์บทที่1 5절부터 7절에 보면 ในอิสยาห์บทที่1ตั้งแต่ข้อที่5ถึง7นะครับอิสยาห์บทที่1ข้อที่5ถึง7ยังจะให้เคี่ยนเจ้าตรงไหนอีกที่เจ้ากบฏอยู่เรื่อยไปศีรษะก็เจ็บหมดจิตใจก็อ่อนเปรี้ยไปสิ้นตั้งแต่ฝ่าเท้าจนถึงศีรษะไม่มีความปกติในนั้นเลยมีแต่ฟกช้ำและดำเขียวและเป็นแผลเลือดไหลไม่เห็นบีบออกหรือพันไว้หรือทำให้อ่อนลงด้วยน้ำมันประเทศของเจ้าก็ร้างเปล่าและหัวเมืองของเจ้าก็ถูกไฟเผาส่วนแผ่นดินของเจ้าคนต่างด้าวก็ทำลายเสียต่อหน้าเจ้ามันก็ล้างเปล่าไปอย่างที่คนต่างด้าวคว่ำมัน 이렇게 많이 맞아가지고 상처가 많다면 ถ้าเกิดว่าถูกตีจนมีบาดแผลเต็มไปหมดแบบนี้ 상처를 치료를 받아야 될 거 아닙니까? ก็คงจะต้องรีบไปรักษาแผลก่อน 근데 사람들이 치료받을 생각을 안 한다는 거죠. แต่ผู้คนเนี่ยไม่ได้คิดจะรักษาแผลเลย 그 할머니도 진짜 상처가 난 곳이 너무나 많은데 จริงๆแล้วอย่างคุณยายเองเนี่ยก็มีแผลเต็มไปหมดครับ 상처를 치료할 생각이 별로 없는 คือ 거예요. ไม่ได้คิดจะรักษาแผลเหล่านั้น 그런 사람들은 결국에 คนแบบนั้นครับสุดท้ายแล้ว 7절에서 그 땅은 황무하였고 ในข้อที่7นะครับประเทศของเจ้าก็ล้างเปล่า 결국에는 너희 목전에서 이방이 삼키웠으며 이방의 폐기된 같이 되리니라 그랬어요. ส่วนแผ่นดินของเจ้าคนต่างด้าวก็ทำลายเสียต่อหน้าเจ้ามันก็ล้างเปล่าไป 그런 사람들은 삼켜질 것입니다. คนเหล่านี้จะถูกกลืนไปครับ 근데 진짜 자기가 삼켜질 것을 믿지 않아요. แต่ก็ไม่เชื่อครับว่าตัวเองจะถูกกลืนกินไป 그래서 이 세상에 제일 무서운 사람은 บนโลกใบนี้คนที่น่ากลัวที่สุดครับ 살인한 사람이 아니고 ไม่ใช่คนที่เป็นฆาตกร 자기를 착하다고 믿는 사람, คนที่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดี 자기는 성실하다고 믿는 사람. เชื่อว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ 돈 잘 벌고 직장에서 뭐 성실하게 살으니까 เพราะว่าทำงานแล้วก็หาเงินเป็นคนที่ซื่อสัตย์ 그게 얼마나 더럽고 악한지를 몰라요. ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นที่มันสกปรกและชั่ว 그 ร้ายแค่ไหน 사람은 결국에는 어떻게 됩니까? คนนั้นสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ 이방인에게 삼켜질 것입니다. ก็คือจะถูกคนต่างด้าวกลืนกินไป 다
다른 사람이 그를 잡아 먹어버릴 หมายความ 것입니다. ว่าคนอื่นเนี่ยจะมาจับคนนั้นกิน 사단이 ไป 그를 잡아 먹어버릴 것입니다. มารซาตานจะจับคนนั้นกินไป 하나님이 이렇게 우리 인간에게 경고하는데 พระเจ้าเนี่ยได้เตือนมนุษย์เราแบบนี้ 이런 하나님의 음성을 듣고 เวลาที่เราได้ยินเสียงของพระองค์ 무릎을 꿇고 ก็คุกเข่าลง 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าได้โปรดเมตตาฉันด้วย 이런 말을 할 수 있는 สำ 사람 หรับคนที่สามารถพูดแบบนี้ได้นะคะ 그런 사람은 인간이라고 말할 수 있는데 คนแบบนั้นถึงจะเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์ได้ครับ 근데 이런 말도 할지를 못하는 거라 แต่ก็ไม่สามารถจะพูดคำนี้ออก 이 มาได้ 세상에는 이런 말을 전혀 안 하고 지금 세상에 살고 있습니다. คนก็คือใช้ชีวิตอยู่แบบนี้โดยไม่พูดคำนี้เลยครับ 자기는 진짜 악하고 더러운지도 몰라요. ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชั่วร้ายและสกปรกแค่ 아니 ไหน 나는 뭐 살인 안 했고 간음 안 했으니까 ฉันไม่ได้ฆ่าคนฉันไม่ได้ล่วงประเว 난 ณี 부지런히 직장 다니고 성실하게 ฉัน 사는데 ใช้ชีวิตตั้งใจไปขยันไปทำงานแล้วก็ซื่อ 내가 สัตย์ 뭐 심판받아야 됩니까? ทำไมฉันต้องได้รับการพิพากษา 내가 왜 버려져야 됩니까? ทำไมฉันต้องถูกทิ้ง 내가 왜 멸망당해야 됩니까? ทำไมฉันต้องพบกับความพินาศ 자기를 좋게 생각하는 마음이 너무 강한 겁니다. เพราะว่าใจที่คิดว่าตัวเองดีเนี่ยมันแข็งแกร่งมากครับ 그게 강포가 땅에 충만한 것입니다. สิ่งนี้ก็คือแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความทารุณครับ 내가 나를 믿는 마음. ใจที่เชื่อและวางใจใน 그게 ตัวเอง 진짜 강포한 마음이에요. นั่นคือใจที่มีแต่ความทารุณ 근데 그런 마음이 내 마음에 가득하다면 ถ้าในใจของฉันเนี่ยมีใจแบบนี้เต็มอยู่ 그런 나를 믿고 살아야 되겠습니까? จะต้องเชื่อในตัวเองหรือเปล่าครับ 그런 나를 믿고 살 수가 없으니까 ไม่สามารถจะเชื่อและใช้ชีวิตด้วยใจแบบนี้ 넌 방주로 들어가라. ให้เข้าไปในนาวา 그러면 네 홍수를 면할 수 있는 และ 거야. เธอจะสามารถหลีกเลี่ยงจากน้ำท่วมได้ 노아는 자기가 진짜 이렇게 멸망을 당해야 될 사람이라고 믿었습니다. โนอาห์ได้เชื่อค่ะว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ต้องเจอกับความพินา 그래서 ศ 120년 동안 방주만 졌는 거예요. ทำให้ตลอด 120 ปีก็คือสร้างแต่นาวา 그건 뭘 얘기합니까? พูดถึงอะไรครับ 행복은 나에게 있지 않다. ความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่กับฉัน 내가 죽고 살고 하는 것은 การที่ฉันจะมีชีวิตหรือว่าตาย 내게 있지 않다. มันไม่ได้อยู่กับฉัน 우리는 내가 부지런하게 열심히 일하면 부자가 되고 행복할 것을 될 거라고 믿습니다. พวกเราเนี่ยเชื่ออยู่แค่ว่าถ้าฉันขยันทำงานก็เป็นคนรวยและมีความสุขได้ 행복이 나에게 있다고 믿는 거예요. เชื่อว่าความสุขเนี่ยอยู่กับตัวฉัน 그것은 사단이 우리를 속이는 겁니다. นั่นเป็นสิ่งที่มารซาตานหลอกเราครับ 노아는 옛날에 그렇게 자기를 믿고 살다가 โนอาห์เนี่ยเชื่อตัวเองแบบนี้ 거기서 돌이켜가지고 แล้วกลับใจจากตรงนั้น 자기가 죽고 살고 불행하고 행복한 것은 방주에 있다고 믿었습니다. ได้เชื่อว่าการที่ตัวเองจะมีชีวิตหรือว่าจะตายหรือว่ามีความสุขหรือไม่มีความสุขอยู่ในนาวา 그것처럼 เหมือนกันครับ 이 방주는 뭘 비유했어요? นาวาเนี่ยได้เปรียบเทียบกับอะไรครับ 예수님, พระเยซู 내가 불행하고 행복한 것은 การที่ฉันจะมีความสุขหรือไม่มีความสุข 나에게 있지 않습니다. ไม่ได้อยู่กับฉันเลย 예수님 안에 있습니다. อยู่ในพระเยซู 저는 그걸 하나님이 가르쳐 주었습니다. พระเจ้าได้สอนสิ่งนี้กับผมครับ 내가 부자가 되고 뭐 가난한 사람이 되는 것은 การที่ฉันจะเป็นคนรวยหรือว่าคนจน 내 부지런하고 게으른 거 관계 없어요. ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขยันหรือความขี้เกียจของฉันเลย 하나님의 손에 있는 거예요. อยู่ในมือของพระเจ้า 많은 사람들이 이런 걸 안 믿고요. คนมากมายไม่เชื่อสิ่งนี้ค 내가 รับ 돈을 얼마만큼 벌어가지고 얼마만큼 모으느냐 คือตอนนี้ฉันหาเงินได้ขนาดไหน ฉันเก็บเงินได้ขนาดไหน 그것만 생각하는 거예요. คิดอยู่แค่นี้ครับ 자, 방주 안 들어갔던 사람들 คนที่ไม่ได้เข้าไปในนาวา 120년 동안 열심히 모아놨어요. ตลอด 120 ปีก็คือได้รวบรวมเก็บรวบรวมทุกอย่าง 근데 그거에 홍수 나니까 แต่พอหลังจากนั้นมีน้ำท่วม 한순간에 사라져 버려요. สิ่งเหล่านั้นหายไปในพริบตาเดียว 120년 동안 자기가 모아놨던 돈, เงินที่รวบรวมมาตลอด 120 ปี 120년 동안 지어놨던 집, บ้านที่สร้างมาตลอด 120 ปี 120년 동안 지어놨던 짐승들, หรือว่าจะเป็นสัตว์ที่ได้รวบรวมเลี้ยงมาตลอด 120 ปี 그것들이 한순간에 홍수가 나니까 다 พอ 죽어버렸습니다. เกิดน้ำท่วมก็ตายไปทั้งหมดครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 내가 내 능력을 믿고 사는 거, การที่ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเอง 그게 나를 행복하게 해줄 것 같았지만 เหมือนว่าจะทำให้ชีวิตของฉันมีความสุข 홍수가 났을 때 ตอนที่เกิดน้ำท่วม 한순간에 사라질 것입니다. หายไปในพริบตาเดียวครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 하나님은 이 세상을
뭘로 멸망시킨다고 성경에 예언해 놨습니까? ในพระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้ว่าจะพระเจ้าเนี่ยจะทำให้โลกใบนี้พินาศไปด้วยอะไรครับ 불로 심판한다고 그랬어요. ด้วยไฟครับ 여러분 방콕 시내에 막 뭐 80층 뭐 100층짜리 건물들이 있어요. อย่างในกรุงเทพอะครับจะมีตึกที่มันสูง80ชั้น100ชั้นไหมครับ 그런 빌딩도 ตึกเหล่านั้นเอง 불타 사라질 것입니다. ก็จะถูกไฟเผาแล้วหายไปครับ 지금 잘 안 믿어지죠. ตอนนี้ดูเหมือนมันไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ 그런 세계가 머지않아서 올 것입니다. โลกแบบนั้นเนี่ยมันอีกไม่ไกลแล้วครับ 성경은 예언해 놓았습니다. ในพระคัมภีร์ได้คาดการเอาไว้แบบนี้ 그래서 제가 이 말씀을 아침에 일찍 일어나서 읽어보면서 ตอนที่ผมตื่นมาแต่เช้าแล้วอ่านพระคัมภีร์ 창세기 6장 11절이 또 새겨보고 새겨봤습니다. ผมได้อ่านพระคำในปฐมกาลบทที่6ข้อที่11แล้วก็สลักมันลงไปในใจอีก 그래서 내가 노트에 적었어요. แล้วผมก็ได้เขียนในสมุดโน้ต 온 땅이라는 것은 การที่บอกว่าทั้งแผ่นดิน 내가 하나님 없이 살아온 내 인생의 모든 것 ชีวิตของฉันที่ใช้มาทั้งหมดโดยไม่มีพระเจ้า 그게 나를 행복하게 해주는 게 아니구나. ชีวิตนั้นไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุข 그게 나를 불행하게 만들고 ทำให้ชีวิตของฉันไม่มีความสุข 내가 그걸 의지하고 살았는데 ฉันเนี่ยพึ่งพากับสิ่งนี้ 그게 มา 다 무너져 버리는 거예요. ก็คือได้ล้มลงทั้งหมดครับ 그게 다 폐기한 거예요. ก็คือเสื่อมทรามทั้งหมด 그러니까 이제 더 이상 나를 믿는 마음이 가질 필요가 없잖아요. คือไม่จำเป็นจะต้องมีใจที่เชื่อในตัวเองอีกต่อไป 노아는 그 말씀을 믿었는 거예요. โนอาห์เนี่ยได้เชื่อพระคำนี้ 자기 마음에 강포가 가득하다고 믿었는 거예요. เชื่อว่าในใจของตัวเองเนี่ยมีแต่ความทารุณ 야, 나는 당연히 멸망을 당해야 돼. คนอย่างฉันเนี่ยจะต้องเจอกับความพินาศ 그러니까 하나님이 야, 그래. 네가 살 수 있는 유일한 길이 있어. ถ้าอย่างนั้นมีอยู่ทางเดียวที่เธอจะมีทางชีวิตรอดได้ 방주를 지어라. สร้างนาวาขึ้น 그게 너무 기쁜 소식이었어요. อันนั้นเป็นข่าวที่ประเสริฐสำหรับเขาครับ 이제 방주를 짓는 동안 ระหว่างที่สร้างนาวาเอง 사람들이 조롱하고 짓밟고 그래도 별 그거 관심 없는 거라. ไม่ว่าคนจะมาล้อเลียนหรือว่าเหยียบย่ำยังไงเขาก็ไม่สนใจ 야, 내가 120년 후에 홍수가 나면 살 거야. อีก120ปีหลังจากนี้ตอนที่น้ำท่วมฉันจะมีชี 하나님이 วิต 나를 살려줄 거야. พระเจ้าจะช่วยฉัน 그래 그렇게 방주를 지어놓고 ตอนที่สร้างนาวาครับ 자기 자식들 며느리들을 다 방주에 넣고 และหลังจากนั้นก็ได้พาทั้งลูกสะใภ้ครอบครัวของตัวเองเข้าไป 짐승들 다 방주에 넣고 และพวกสัตว์ก็เข้าไปในนาวา 방주에 들어간 것들만 살아남고 ทำให้ส่วนเฉพาะคนที่เข้าไปในนาวาถึงรอดชีวิต 방주 밖에 있는 모든 것들 สิ่งที่อยู่นอกนาวาทั้งหมด 다 죽었는 거예요. ก็ตายทั้งหมดครับ 그런 그 하나님을 노아는 만났습니다. โนอาห์เนี่ยได้เจอกับพระเจ้าแบบนั้นครับ 그것처럼 여러분이 그런 하나님을 만난다면 ถ้าเกิดว่าทุกท่านได้เจอกับพระเจ้าแบบนั้น 하나님을 의지하고 살 것입니다. ก็จะพึ่งพาแล้วก็ใช้ชีวิตครับ 그러면 여러분을 진짜 행복하게 하나님이 해주실 것입니다. แล้วพระเจ้าเนี่ยจะทำให้ชีวิตของทุกท่านมีความสุข 오늘 오전에는 여기까지만 วันนี้ 얘기합니다. ช่วงเช้าก็ขอเพียงเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 노아는 자기가 얼마나 폐교한 사람인지를 잘 몰랐습니다. โนอาห์ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นคนที่เสื่อมทรามขนาดไหน 자기 마음이 강포가 충만한지도 몰랐습니다. ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความทารุณเต็มไปในใจ 그러나 어느 날 하나님의 음성을 들으면서 แล้ววันหนึ่งได้ฟังเสียงของพระเจ้า 그게 믿어졌습니다. แล้วได้เชื่อครับ 예, 맞습니다. ถูกต้องครับ 당연히 쓸어버림을 당해야 됩니다. ฉันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่จะต้องเจอกับความพินาศ 그때 하나님의 지혜가 왔습니다. ตอนนั้นเนี่ยมีสติปัญญาของพระเจ้ามา 그때 방주를 지을 수 있도록 하나님이 힘을 주셨습니다. และพระเจ้าให้กำลังในการสร้างนาวา 우리에게 그런 지혜를 주셔서 แล้วพระเจ้าอยากให้พระเจ้าให้สติปัญญา 하나님만 믿고 살 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ให้พระพรกับเราที่เราสามารถใช้ชีวิตโดยเชื่อเพียงแค่พระองค์
하나님, 우리가 진짜 불행하고 행복한 것은 우리의 손에 있지 않습니다. การที่เราจะมีความสุขหรือไม่มีไม่ได้อยู่ในมือของพวกเรา 하나님의 손에 있습니다. อยู่ที่มือของพระองค์ 이걸 진짜 믿음으로 산다면 ถ้าเกิดว่ามีความเชื่อนี้ 진짜 행복하게 살 수 있습니다. จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 우리에게 그런 지혜를 주시고 ได้โปรดให้สติปัญญาเหล่านี้กับ 하나님만 เรา 섬길 수 있도록 축복해 주시기를 โปรด 바랍니다. ให้พระพรให้พวกเราสามารถเชื่อเพียงแค่พระองค์ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.